นับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้เอาให้ชัดเอาให้เคลียร์นะครับว่าสรุปแล้วค่ายส้มหรือพรรคประชาชนเนี่ยตีกันเองจริงหรือไม่สะเทือนไปทั้งสภานะครับคุณผู้ชมวันนี้เจ้าตัวมานั่งอยู่ในรายการนะฮะนอกเหนือจากที่มีข่าวบอกว่าตีกันเองนะฮะระหว่างคุณไอซ์แล้วก็คุณพาวุฒินะครับก็มีข่าวออกมาเหมือนกันนะฮะว่าถูกวิจารณ์อย่างหนักกับการวางตัวของคุณไอซ์ที่ไปหักหน้าข้าราชการกลางวงกรรมาธิการซึ่งเขาบอกพฤติกรรมของคุณไอซ์ถูกมองว่านี่คือการทำฮาราคารีตัวเองหรือไม่ตกลงแล้วนะครับที่คุณไอซ์ลุยเบอร์นี้แล้วทำเพื่อปราบโกงจริงๆหรือแค่เอาแสงทำมีมกันแน่ตัวนั่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวต้องถามแบบตรงไปตรงมาแบบเปิดอกนะครับคุณผู้ชมไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะมันยังมีแผลเก่าเรื่องของการโหวตส่งมอบอำนาจให้กับสีน้ำเงินครับก็กลายมาเป็นไวรัลอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่มีประชาชนสุภาพสตรีท่านหนึ่งคือท่านนี้แหละครับคุณพี่ลุกขึ้นมาถามแรงๆถามใครล่ะครับถามคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนกลางงานฟอรัมของพรรคประชาชนจนหัวหน้าพรรคคุณเท้งเนี่ยเขาบอกว่าตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือนะฮะเรื่องนี้คงจะต้องถามอาจารย์ศิโรจน์ล่ะครับแบบตรงไปตรงมาว่าแผลในใจเรื่องนี้ที่ไปโหวตให้กับพรรคน้ำเงินในอดีตเนี่ยมันจะตามมาหลอกหลอนพรรคประชาชนหรือว่าค่ายส้มไปอีกนานแค่ไหนส่วนฝากของท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกุลซึ่งเพิ่งเดินทางกลับมาจากจีนนะครับหลังจากที่ไป make a deal ดึง Big Tech 4 บริษัทยักษ์ใหญ่ของจีนให้มาลงทุนในไทยกว่า 70,000 ล้านบาทรวมถึงโชว์ลูกคอร้องเพลงเถียนมี่มี่จนถูกวิจารณ์นะครับมีบางคนวิจารณ์บอกว่าเฮ้ยโอ้โหท่านนายกเนี่ยอ่อนด้อยทางการเมืองโลกเหลือเกินดันไปร้องเพลงที่เขาบอกว่าเป็นเพลงต้องห้ามนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมเป็นประเด็นขึ้นมานี่เขาร้องจับไมค์ร้องเทียนหมีมี่ที่โด่งดังจากการขับร้องโดยคุณเติ้งลี่จินหรือว่าเทรีซาเต็งเดี๋ยวมาคุยประเด็นนี้ว่าสุดท้ายเนี่ยท่านนายกอ่อนด้อยทางการเมืองโลกจริงหรือเปล่าและอีกประเด็นหนึ่งไหนคุณไอซ์มาแล้วก็ต้องไปประเด็นที่คุณพาขวัญกันนิดนึงซึ่งเป็นเอกชนผู้ชนะการประมูลโครงการ AI Pass เปลี่ยนชื่อแล้วนะชื่อใหม่ชื่อ AI Pass นะครับมาออกรายการถกไม่เถียงเมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วก็มีประเด็นหลายมุมที่น่าสนใจซึ่งบอกตรงๆนะคุณไอซ์บางมุมเนี่ยคุณป้อมพาวุฒิเองก็โพสต์ลักษณะเหมือนเห็นด้วยนะกับคุณพาขวัญ นะอันนี้มันมีมิติทางการเมืองซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่าวันนี้ขอต้อนรับสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะครับคุณไอซ์รัชนกศรีนอกครับสวัสดีครับนายครับสวัสดีค่ะส่วนซ้ายมือของผมครับนักวิชาการอิสระนะครับอาจารย์ศิโรจน์คล้ามไพบูลย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับคุณไอซ์วันนี้คงจะต้องตอบคำถามหลายคำถามนะแต่จะมีอะไรพูดไหมครับเนี่ยมีแต่คำถามลงไอซ์หมดเลยเนี่ยมีแน่นอนอาจารย์ไม่ต้องห่วงครับอาจารย์เขาบอกขาประจำในการถกอาจารย์มีแต่คำถามถามไอซ์หมดเลยนะเนี่ยวันนี้แต่อาจารย์ก็สามารถวิเคราะห์เพิ่มเติมได้จากคุณไอซ์เอาเป็นว่าประเด็นของคุณป้อมพาวุฒิก่อนแล้วกันนะครับประเด็นร้อนสัปดาห์ก่อนนะคุณไอซ์พูดไปตรงไปตรงมานะหนีไม่พ้นเรื่องนี้นะฮะใครเตี่ยใครไม่รู้แหละแต่ตีกันเองในพรรคหรือเปล่าทีมงานครับเอาภาพโพสต์คุณไอซ์ขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะครับที่มีคำว่าคอควายจุดเหอะซึ่งคอควายก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะตีความนะครับคิดถึงเหอะหรือว่าเคลียร์เหอะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเอางี้ตรงไปตรงมามันเกิดอะไรขึ้นนะไม่พอใจเรื่องอะไรทำไมถึงเลือกที่จะโพสต์เฉพาะเพื่อนน่ะแล้วตอนนี้ลบไปหรือยังก็จริงๆแล้วดิฉันก็โพสต์เฉพาะเพื่อนดังนั้นเนี่ยจุดประสงค์ของดิฉันก็คือต้องการที่จะแค่เพื่อนที่อยู่ใน Facebook เนี่ยเห็นดังนั้นเนี่ยดิฉันก็ขอตั้งคำถามกับสื่อมวลชนเหมือนกันว่าคือในเมื่อโพสต์เนี่ยมันเป็นโพสต์ที่
ปิดเอาไว้นะคะเฉพาะเพื่อนคือท่านจะไปเอามาเผยแพร่เพื่ออะไรแต่ว่าดิฉันเข้าใจดีว่าในเมื่อเราเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้หรอกนะคะแต่ว่าดิฉันก็ยืนยันว่าคำนี้น่ะมันเป็นคำที่แรงดิฉันก็เลยไม่ได้โพสต์เป็นสาธารณะนะคะแต่ว่าถามว่าทำไมดิฉันถึงโพสต์แบบนี้ต้องบอกว่าเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยดิฉันเพิ่งจะเอาเรื่อง THAI Passport นะคะเข้าไปพิจารณาในกรรมาธิการติดตามงบประมาณซึ่งก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะคะฝั่งที่กำลังติดตามเรื่องนี้อยู่ก็รู้สึกว่าโอเคเรามีความคืบหน้าในการที่จะตามเรื่องนี้ต่อแต่ว่าฝั่งที่ไม่ได้เอาใจใส่เรื่องผลประโยชน์สาธารณะเนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์กิริยามารยาทอะไรก็ว่ากันไปดังนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าประชาชนเขาอาจจะงงได้ถ้าเรียกว่ายังไงดีสสสองคนของพรรคประชาชนอีกคนนึงเนี่ยออกมาอวยโครงการแต่ว่าอีกคนนึงเนี่ยยังตรวจสอบอยู่ซึ่งจริงๆต้องบอกว่านะคะเรื่องนี้เนี่ย ถ้าเป็นพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนธรรมดาเนี่ยภาครัฐเนี่ยนะคะว่าหมายสุดท้ายของโครงการ iPass เฉยๆเนี่ยนะคะเราต้องการที่จะล้มโครงการนี้เท่านั้นเพราะอะไรก็ตามโครงการอะไรโครงการภาครัฐหรือว่าอะไรก็ตามที่มันมีจุดเริ่มต้นมาจากการที่สอทุจริตคอร์รัปชันสอล็อกสเปคเนี่ยมันไม่ควรจะได้ไปต่อตั้งแต่แรกดังนั้นเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลสิ่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีหรือสิ่งที่ผู้มีอำนาจต้องการมากที่สุดก็คือต้องการที่จะดึงเราออกไปจากเรื่องล็อกสเปคออกไปจากเรื่องทุจริตคอร์รัปชันแล้วให้ไปพูดถึงเรื่องความคุ้มค่าเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่สามารถดึงบทสนทนาของประชาชนของสังคมให้ไปเป็นเรื่องความคุ้มค่าได้เนี่ยเขาสามารถจะตอบคำถามได้ไงคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าตอบเรื่องทุจริตไม่ได้เนี่ยคือยังไงคือเขาตอบไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ส่อว่าจะไปในทิศทางเช่นนั้นจริงๆแต่ถ้ามาคุยเรื่องความคุ้มค่าเนี่ยเขาสามารถตอบได้เขาสามารถที่จะปรับเปลี่ยนจนในที่สุดมันเป็นโครงการที่คุ้มค่าหรือแม้กระทั่งว่าเอกชนอาจจะยอมตัดแขนตัวเองตัดขาตัวเองเพื่อให้โครงการนี้เนี่ยมันคุ้มค่าแล้วก็ไปต่อได้แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่คุ้มค่าหรือไม่ไงคะประเด็นอยู่ที่โครงการนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นคือมันส่อว่ามีการเริ่มโครงการไปตั้งแต่ก่อนที่ TOR จะออกมาคุณกำลังจะบอกว่า กระดุมเม็ดแรกก็กลัดผิดแล้วมันไม่ควรจะไปต่อถูกต้องและกลัดผิดนี่คือกำลังจะบอกว่าเฮ้ยมันน่าสงสัยนะว่าอาจจะมีการล็อกกันหรือเปล่าถูกไหมถูกต้องก็เลยบอกมันไม่ควรจะไปต่อคือจะบอกว่าดิฉันเนี่ยไม่กลัวที่จะถูกฟ้องนะจะบอกว่าดิฉันกล่าวหาเลยก็ได้เพราะว่าตั้งแต่เริ่มแรกที่ดิฉันพูดถึงโครงการนี้มาเนี่ยดิฉันก็กล่าวหามาตลอดนะคะว่ามันมีความผิดปกติดังนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าการที่ออกมาสื่อสารแล้วมันเป็นไปในคนละทิศทางเนี่ยพ่อแม่พี่น้องประชาชนอาจจะงงได้ว่าจุดยืนของพรรคประชาชนเนี่ยเป็นยังไงนะคะแล้วดิฉันก็ต้องบอกว่าพวกเราทุกคนที่เอาตัวลงมาทำโครงการนี้ทุกคนเดือดร้อนหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นสสหรือว่าเป็นคนที่อาจจะไม่ได้ออกตัวไม่ได้เป็นสสแต่ว่าทุกคนเนี่ยถูกคุกคามไม่ในรูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่งและทุกคนก็ได้รับผลกระทบไม่ในทางคดีก็ในทางชีวิตส่วนตัวหรือในทางธุรกิจทั้งหมดดังนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าต้องตั้งหน้าตั้งตาเดินหน้าเรื่องนี้ต่อนะคะไม่ใช่ว่าพอคุณเรียกว่าไงอ่ะพอคุณก้าวเท้าไปแล้วสะดุดหรือว่าเจอต่อแล้วเนี่ยคุณเดินถอยหลังก้าวหนึ่งอันนี้ดิฉันก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ส่วนตัวดิฉันรับไม่ได้คุณถึงโพสต์ท่านบอกว่าคนเขาเอาชีวิตเป็นเดิมพันจะพังเพราะมีคนอยากเอาตัวรอด คุณกำลังจะสื่อแล้วฮะกำลังจะสื่อว่ามันมีคนที่เอาละตัวเองอาจจะสะดุดเอาตัวรอดก่อนละเลยเปลี่ยนฝั่งอย่างนี้เหรอฮะดิฉันต้องอธิบายเพิ่มเติมอีกเหรอคะคืออ่านแล้วก็น่าจะสื่อสารตามนั้นตรงตัวอยู่แล้วโทษทีนะฮะในพรรคของคุณเองไม่คุยกันเลยเหรอฮะคุยค่ะก็ดิฉันหมายถึงว่าแต่ละคนที่แบบว่าจะออกมาลุยแต่ละเรื่องมันไม่คุยกันมันไม่แบบเหมือนไม่ผสานกันเลยเหรอฮะคือจริงๆต้องบอกว่าเรามีการคุยกันนะคะหลังเรียกว่าอะไรนะหลังบ้านหรือว่าเราคุยแชทกันแล้วแต่ว่าคือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยความขัดแย้งเนี่ยมันจบไปแล้วเนาะวันนี้เอามาฟื้นฝอยหาตะเก็บเพื่ออะไรเนี่ยดิฉันก็คิดว่าพูดไปเนี่ยมันอาจจะเป็นการอธิบายถึงอารมณ์ในวันนั้นแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็คุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละแต่แค่อธิบายให้ฟังเฉยๆว่าสถานการณ์วันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นถามว่าเรามีการคุยกันเบื้องหลังไหมนะคะเราคุยกันตลอดอยู่แล้วเวลาที่พรรคเราเนี่ยจะทำอะไรแต่ก็ต้องบอกว่าก็พอคุยแล้วนั่นแหละค่ะมันถึงออกมาเป็นบทสนทนาแบบนั้นคุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปที่อาจารย์ศิโรจน์ผมขออ่านอีกครั้งหนึ่งคุณเขียนนี่แสดงว่าคุณต้องแบบเดี๋ยวภาษาวัยรุ่นเขาใช้อะไรนะสลิงแตกแล้วอาจารย์ศิโรจน์เนี่ยอยากด่าหยาบเอาแบบหยาบที่สุดในชีวิตนี่ต้องรู้สึกหนักมากนะฮะถึงพูดอย่างนี้นะฮะแบบที่ไม่เคยด่าใครมาก่อนเพราะตอนนี้งานที่หลายๆคนเขาเอาชีวิตเป็นเดิมพันจะพังเพราะมีคนอยากเอาตัวรอดอาจารย์ศิโรจน์
แค่โพสต์เนี่ยถ้าวันนี้คุณไอซ์ไม่ได้นั่งอยู่อาจารย์ศิโรจน์จะวิเคราะห์โพสต์นี่ยังไง ก็โพสต์มันก็แรงอยู่แล้วครับ อ่านก็เข้าใจตรงกัน แสดงว่ามันมีคนที่พยายามจะเอาตัวรอดอยู่ อันนั้นผมตอบไม่ได้นะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าตอนที่คุณไอซ์โพสต์เขาคงจะรู้สึกแบบนั้นนะครับ ผมว่ากลับไปตรงนี้ก่อนแล้วกันก็คือวันนั้นเนี่ยวันที่ผมได้อ่าน คือวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เราได้เห็นนะครับว่ามีนักการเมืองหรือคนที่สนใจงานการเมืองหลายคนเนี่ยเขาก็ไปพากันไปรีวิวนะครับโครงการ AI Passport AI Passport นะครับไม่ได้มีแค่คุณป้อมอาวุธนะครับมีคุณอ้อการดีก็ไปนะครับแล้วก็มีคนที่ทำงานสายไอทีจำนวนหนึ่งก็ไปนะครับเราเข้าใจว่ารัฐบาลเขาคงมีการให้คนเหล่านี้ได้ลองใช้รีวิวนะครับได้ลองใช้ AI ของ AI Passport ของรัฐบาลกันว่ามันเป็นโครงการที่คุณภาพเป็นยังไงนะครับแล้วก็หลายคนที่ไปก็มีการโพสต์ออกมาในลักษณะเดียวกันนับคุณอ้อก็มีการโพสต์ออกมาในลักษณะอ้อการดีประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็หลายๆท่านนะครับทีนี้ผมว่าวันนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณป้อมถ้ามีความผิดพลาดก็คือคุณป้อมเนี่ยเขาลืมไปว่าวันนี้เขาเป็นนักการเมืองนะครับแล้วโครงการนี้มันมีปัญหา2ปัญหาซ้อนกันนะปัญหาที่1คือโครงการนี้มันมีปัญหาเรื่องความโปร่งใสหรือไม่ความสุจริตหรือไม่การทำ TOR lock spec หรือไม่อันนี้คือคำถามในทางการเมืองใช่ไหมครับแต่ว่ากลุ่มที่ไปซึ่งก็เป็นนักการเมืองซึ่งรอบนี้เรามีนักการเมืองจากสาย IT มากันเยอะคุณป้อมพาวุฒิก็เป็นคนหนึ่งประชาธิปัตย์คุณอ้อการดีมาเนี่ยเมื่อเป็นสาย IT มานะเมื่อสาย IT มาเจอกันธรรมชาติคน IT เหมือนกับคุณทินถ้ามีเพื่อนที่ชอบโทรศัพท์เฮ้ยแอปตัวนี้เป็นยังไงวะแอปดีไหมวะ ใช้ได้นะ นั่งดูกันเฮ้ยแอปมันดีอย่างนั้นเฮ้ยแอปมันไม่ได้ดีอย่างนี้แอปมันมีช่องว่างอย่างนั้นแอปมันมีจุดโหว่ตรงนี้แล้วส่วนใหญ่ก็จะโพสต์ประเด็นคล้ายๆกันทีนี้ในฐานะคุณป้อมพาวุฒินี่แกลืมไปว่าวันนี้แกไม่ได้เป็นคนทำงานสายไอทีใช่ไหมครับ แต่เป็นนักการเมือง แต่แกเป็นนักการเมืองนะครับซึ่งมีหน้าที่ตรวจสอบการทุจริตนะครับปัญหา TOR ความไม่โปร่งใสเพราะฉะนั้นเมื่อมีบทบาทวันนี้เป็นนักการเมืองแต่ตอนโพสต์เนี่ยไปสวมหัวโขนของการเป็นคนทำงานไอทีเหมือนกับเป็นคนรีวิวแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันก็เกิดความผิดพลาดขึ้นมาแต่คุณป้อมก็ออกมาขอโทษ ครับ ว่าโอเคอาจจะแบบเผลอเลยที่อย่างที่บอก ใช่ ในเหตุผลของ ใช่ อาจารย์คืออาจจะมองในมุมไอทีมากเกินไปจนลืมจุดยืนของตัวเองแล้วบอกจะพยายามที่จะทำงานให้หนักขึ้น ให้รอบคอบมากยิ่งขึ้น เพื่อพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานนับจากนี้เป็นต้นไป ครับ อันนี้โพสต์คุณป้อมภาวนี่รับได้ไหมสำหรับมุมของอาจารย์ที่มองจากคนนอกนะไม่ใช่คนภาคประชาชนยังไม่ได้ถามคุณไอ้นะแต่อย่างเงี้ยพอรับได้ไหม ผมว่าเขาก็ยอมรับนะครับว่าเขาก็ลืมไปนะครับว่าวันนี้เขามีฐานะเป็นนักการเมืองไม่ใช่เป็นคนที่ทำงานด้านไอทีเพราะว่าการมองเรื่องต่างๆในฐานะสถานะคนละแบบมันไม่เหมือนกันใช่ไหมถ้าเราเป็นนักการเมือง เราคิดว่าโครงการมีปัญหาเรื่อง TOR ครับ เราคิดว่าโครงการมีปัญหาเรื่องคอร์รัปชันนะครับหรือการล็อกสเปคเนี่ยการสื่อสารมันก็ต้องชัดตรงนั้น ครับ นับแต่เกิดแน่นอนว่าถ้าเกิดเรามองว่าเราเป็นคนสายไอทีเราจะคิดว่าเราอยากรีวิวแอปอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมสองเรื่องนี้สถานะไม่เหมือนกันผมว่าโพสต์ของคุณป้อมเนี่ยก็แปลว่าแกก็ยอมรับว่าแกก็ลืมไปว่าวันนี้สถานะแกคือเป็นสส ครับ นะครับเป็นสมาชิกพรรคการเมืองซึ่งกำลังตรวจสอบความทุจริตหรือความสุจริตของโครงการอยู่ ครับ ไม่ได้มีหน้าที่ในการไปรีวิวคุณภาพของแอปพลิเคชันหรือของโปรแกรมหนึ่งโปรแกรม โอเค ใด ก่อนที่จะกลับไปที่คุณไอซ์นะครับ มันมีข่าวลือนะครับคุณผู้ชมย้ำว่าเป็นข่าวลือเฉยๆนะครับเขาบอกว่าเรื่องนี้มันอาจจะมีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า มันมีการแอบไปดีลหลังบ้าน หรือว่ายอมเกี้ยเสียกับฝั่งรัฐบาล เหมือนเป็นการโพสต์อวย โครงการเพื่อแลกกับผลทางคดีอะไรบางอย่างหรือไม่อาจารย์คิดเห็นอย่างไร ผมไม่เชื่อ เป็นไปได้ ผมไม่เชื่อเรื่องนี้เลยนะครับ ไม่เชื่อ ผมคิดว่าเรื่องนี้คดีไปต่อไม่ได้อยู่แล้วด้วยซ้ โอเค ำโอกาสที่คดีเรื่องนี้จะไปต่อเนี่ยผมคิดว่ายังน้อยยังยากอยู่ เพราะฉะนั้นผมว่าคุณป้อมโพสต์เนี่ยนะครับก็คือโพสต์ในฐานะที่ลืมไปว่าวันนี้ตัวเอง โอเค ไม่ได้อยู่ในฐานะของคนทำงานไอทีแล้ว แต่อยู่ในฐานะของคนที่ต้องตรวจสอบภาพรวมของการทุจริตหรือของโครงการมันผมยกตัวอย่างเงี้ยสมมติวันนี้พรรคประชาชนตรวจสอบเป็นโครงการเขื่อนนะครับว่าเฮ้ยรัฐบาลนั้นรัฐบาลนี้ทำการก่อสร้างเขื่อนที่มีการคอร์รัปชันนะครับแล้วบังเอิญมีสสพรรคประชาชนคนหนึ่งนะครับเคยทำงานกรมชลประทาน มาโพสต์ว่าเฮ้ยเขื่อนเนี้ยมันดูแล้วน้ำมันก็เก็บกักได้ดีนะ มันก็ผิดคิวใช่ไหมว่าในความเป็นพรรคการเมืองเนี่ยคุณตรวจสอบการทุจริตโครงการก่อสร้างเขื่อน ไม่ได้มารีวิว ไม่ได้มารีวิวว่าเขื่อนนี่เก็บน้ำได้เยอะขนาดไหนน้ำมันใสจากเขื่อนขนาดไหน โอเค ใต้เขื่อนมีคนจับปลาขนาดไหน ครับ ผมว่าปัญหาของป้อมเนี่ยคือการลืมเรื่องนี้แต่ว่าถ้าถามว่า หรือเปล่ ต้องการจะ ไม่น่าใช่ ผมคิดว่าไม่มี โอเค แต่คุณไอซ์คุณเป็นหนึ่งในคนที่คิดเรื่องว่าอาจจะมีดีลหรือเปล่า คุณเป็นหนึ่งในนั้นป่ะฮะ ดิฉันไม่คิดอะไรหรอกค่ะ ถ้าอยากรู้ก็โทรถามคุณป้อมค่ะ ดีฮะทีมงานของเราพยายามโทรหาคุณป้อมก่อนหน้านี้เป็นหลายสิบสายแล้วนะฮะล่าสุดก็สามารถติดต่อได้แล้วมีบางอย่างที่เขาพูดมา เอาอย่างนี้คุณผู้ชม คุณป้อมพาวุฒิพูดอะไรเอาไว้ เดี๋ยวจะมาเฉลยในเบรกหน้านะครับนั่นคือหนึ่งประเด็น อีกประเด็นหนึ่งอยากจะให้ไปฟังเสียงดร.มลิกา
บุญมีตระกูลที่มาในรายการที่ไม่เที่ยงเมื่อวานนี้คู่ของอาจารย์หรือเปล่าไม่แน่ใจไปฟังบางช่วงบางตอนที่ดร.ติงไอซ์ติงว่าอะไรฟังนิดนึงฮะล้วนแล้วแต่ทั้งสองคนเนี่ยเป็นวัวสันหลังหวะทั้งคู่ไอ้นี่ก็สันหลังหวะเรื่อง112จะคุกแหล่ไม่คุกแหล่ส่วนพาวุธนี่ก็สันหลังหวะเรื่องโดนคดีที่ DSI เพราะฉะนั้นแปลว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันมีสิทธิ์ถูกคิดว่าคุณเนี่ยเวลาคุณท่าทีคุณเปลี่ยนบริบทคุณเปลี่ยนมีสิทธิ์ถูกสงสัยอย่างกรณีของไอ้เนี่ยคุณผู้ชมผมขออนุญาตพักสั้นๆครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังเต็มๆแล้วฟังความคิดเห็นของคุณไอซ์รวมถึงอาจารย์ศิโรจน์สักครู่เดียวครับไม่เที่ยงสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสแก้ลมวิงเวียนยาหอมเม็ดซองแดงเวชพงศ์โอสถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปกลับกันต่อนะครับถกไม่เถียงในช่วงนี้ครับอยู่กับอาจารย์ศิโรจน์และคุณไอซ์รัชนกนะฮะก่อนที่จะไปฟังข้อมูลนะฮะว่าคุณป้อมพาวุฒิบอกกับทีมงานของผมไว้อย่างไรเพราะหลังจากที่เรามีการโทรหาคุณป้อมพาวุฒิเนี่ยทุกวันแทบทุกวันตั้งแต่เกิดเรื่องนะครับไม่รับสายจนล่าสุดไม่รู้ว่าทีมงานของผมเนี่ยทำบุญด้วยอะไรนะฮะรับโทรศัพท์ของเรานะครับแต่มีข้อมูลบางอย่างที่อยากจะแชร์ให้คุณผู้ชมฟังนะฮะก่อนจะไปตรงนั้นฟังคุณติ่งมาริกาอีกครั้งนึงได้ไหมฮะเอาแบบเต็มๆเดี๋ยวจะมาถามคุณไอซ์กับอาจารย์ศิโรจน์ดูนะฮะว่าสิ่งที่คุณมาริกาพูดเนี่ยมันมีมูลแค่ไหนอย่างไรฟังครับคือล้วนแล้วแต่ทั้งสองคนเนี่ยเป็นวัวสันหลังหวะทั้งคู่ไอ้นี่ก็สันหลังหวะเรื่อง112จะคุกแหล่ไม่คุกแหล่ส่วนพาวุธนี่ก็สันหลังหวะเรื่องโดนคดีที่ DSI เพราะฉะนั้นแปลว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันมีสิทธิ์ถูกคิดว่าคุณเนี่ยเวลาคุณท่าทีคุณเปลี่ยนบริบทคุณเปลี่ยนมีสิทธิ์ถูกสงสัยอย่างกรณีของไอ้เนี่ยเขามีประวัติตั้งแต่ต้นนะว่าคดี112อ่ะแต่ว่าคนที่คัดให้เขามาลงสมัครสสอ่ะเขาก็มองว่าแม้เป็นติดคดี112แต่ยังไม่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นก็คือเอามาเป็นผู้สมัครสสได้แล้วก็ดันเป็นสสแล้วก็มาเป็น2 สมัยแล้วระหว่าง2 สมัยเนี่ยคดี112อ่ะก็อยู่กระบวนการศาล1ศาล2ศาล3ตอนนี้ก็ล่าสุดอยู่ศาลอุทธรณ์คุก6 ปีแต่ทีนี้ระหว่างนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเขาแหละคือแปลว่าเขามีชะงักติดหลังกันทั้งคู่อ่ะคือคนมีชะงักติดหลังมันมี2 อย่าง1คือเงียบ2ก็คือสู้หมายถึงว่าเอาเรื่องอื่นไปกลบเรื่องที่ตัวเองเป็นถ้าเห็นท่าทีว่าไม่ดีแล้วอย่างเงี้ยก็คือสรุปคุณไอซ์คุณติ่งกำลังจะบอกว่าที่คุณลุยอยู่ทุกวันคือสู้ทำไปเพราะว่าตัวเองก็นับถอยหลังเรื่องของคดีความมันบีบคุณอย่างที่คุณติ่งว่าหรือเปล่าก็จริงๆแล้วที่ฉันก็เข้าใจว่ารายการอยากจะเชิญคุณติ่งมาเนี่ยก็เรียกเรตติ้งเนาะเพราะว่าเวลาคุณติ่งกล่าวถึงใครก็ค่อนข้างที่จะมีรสชาติหรือว่ามีลีลาที่น่าติดตามนะคะดังนั้นเนี่ยรายการก็คงจะได้ในสิ่งที่ต้องการไปแล้วแต่ว่าดิฉันก็ไม่เห็นว่าเนื้อหาที่คุณติ่งมาริกาได้นำเสนอเนี่ยมันจะต้องเรียกว่ายังไงดีนำมาพูดถึงต่อแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าถ้าจะให้ดิฉันบอกว่าทำงานเพราะว่าเกี่ยวกับคดีอะไรหรือเปล่าเนี่ยคือดิฉันก็คิดว่าการเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยดิฉันมีเป้าหมายเดียวนะคะก็คือมาเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบที่ดิฉันอยากจะเห็นประเทศมันดีขึ้นนะคะอยากจะเห็นชีวิตความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนดีขึ้นอยากจะเห็นการทุจริตคอร์รัปชันในประเทศนี้เนี่ยมันค่อยๆทยอยเลือนหายไปแล้วก็คนที่ทำผิดเนี่ยต้องถูกนำมาลงโทษจุดประสงค์ของดิฉันก็มีแค่นี้ค่ะการทำงานของดิฉันเนี่ยแน่นอนว่าเรื่องคดีเนี่ยสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับการทำงานก็คือมีอยู่อย่างเดียวก็คือทุกๆวันนี้เนี่ยดิฉันทราบดีว่าเวลาของดิฉันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหลือเท่าเพื่อนคนอื่นหรือว่าไม่ได้เหลือมากพอเหมือนคนอื่นหรือว่าไม่ได้มีเวลาที่จะทำงานการเมืองเนี่ยต่อไปเรื่อยๆเหมือนเพื่อนๆนะคะก็ศาลอุทธรณ์หรือว่าศาลฎีกาเนี่ยมันก็คงใกล้เข้ามาแล้วดิฉันก็เชื่อเหลือเกินว่ายังไงก็อาจจะต้องถูกตัดสินจำคุกนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ดิฉันทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือว่าใช้ทุกวันที่มีอยู่ให้มันคุ้มค่ามากที่สุดในการที่อยู่ในอำนาจในการที่อยู่ในตำแหน่งผู้แทนราษฎรเนี่ยสิ่งที่ดิฉันต้องการก็คือใช้ตำแหน่งใช้อำนาจตรงนี้เนี่ยทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับรู้ข้อมูลอะไรที่เขาควรจะรู้ได้ตระหนักถึงสิทธิ์ที่เขาควรจะได้รับหรือว่าภาษีเงินต่างๆที่เขาเสียไปเนี่ยดิฉันอยากให้เขามีความรู้ความเข้าใจเขาจะได้ตระหนักและเขาจะได้หวงแหนและเขาจะได้เรียกว่า
ประกอบการตัดสินใจในการเลือกตั้งครั้งหน้าได้อย่างถูกต้องดิฉันไม่ได้บอกว่าจะต้องเลือกพรรคประชาชนตลอดไปนะคะคือถ้าวันหนึ่งเรามีจุดยืนที่เปลี่ยนแปลงไปพ่อแม่พี่น้องประชาชนควรที่จะมีสิทธิ์ที่จะเลือกแต่ว่าสิ่งที่ฉันต้องการให้ทุกคนได้รับเนี่ยคือข้อมูลภาครัฐนะในสิ่งที่เขาควรจะได้รับรู้อันนั้นคือเป้าหมายในการทำงานของดิฉันมีแค่นั้นงั้นนิดนึงก่อนที่จะไปที่อาจารย์ศิโรจน์พูดถึงข้อมูลอันนี้เป็นประเด็นที่ดีนะฮะเพราะต้องการให้มีข้อมูลให้มากที่สุดให้กับประชาชนอย่างน้อยได้ติดตามเรื่องราวผ่านการซักถามของคุณไอซ์นะครับแต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าในที่ประชุมคณะกรรมาธิการคุณไอซ์ดุดันมากแล้วผมก็ได้เห็นบางช่วงบางตอนนะฮะในการไลฟ์อะไรเนี่ยก็เห็นว่าคุณดุดันจริงถูกต้องไหมครับเอาละดุดันเพื่อที่จะจี้ตรงจุดตรงประเด็น แต่ในเวลาเดียวกันการประชุมกรรมาธิการแบบนี้บางทีถ้ามันดุดันเกินไปมันทำให้ข้อมูลมันไม่หลั่งไหลเข้ามาหรือเปล่าอันนี้คุณไอซ์จะตอบยังไงครับว่าคุณดุดันเกินไปหรือเปล่าก็ในการประชุมวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะดิฉันต้องบอกว่ามันมีอยู่ 2-3 ประเด็นที่เราพูดคุยกันถ้าทางทีมงานจะช่วยกรุณาเอาสไลด์ขึ้นมาได้เลยไหมคะสไลด์ที่ดิฉันส่งให้สไลด์ที่คุณไอซ์ส่งให้หน้าแรกเลยค่ะหน้าแรกระหว่างที่เรากำลังรอสไลด์ดิฉันอาจจะพูดไปได้นะคะว่าที่เราประชุมกันในวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยนะคะที่ทุกท่านในกรรมาธิการดูเหมือนจะมีอารมณ์เนี่ยไม่ใช่แค่ดิฉันคนเดียวนะคะแม้กระทั่งสสฝากฝั่งภูมิใจไทยเองก็รู้สึกว่าการทำงานแบบนี้เนี่ยมันเราไม่ได้รับความร่วมมือจากฝั่งกระทรวงดีต้องบอกว่าอันดับแรกนะคะเราเนี่ยเชิญคุณชัยชนกชิดชอบมาประชุม3 ครั้งแล้วเราไม่ได้รับการตอบรับไม่ได้รับความร่วมมือในการตอบรับให้มาเรียกอะไรมาชี้แจงนะคะแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยจริงๆเราเชิญท่านปลัดมาด้วยแต่ว่าท่านปลัดก็ไม่มาเช่นเดียวกันและในการพิจารณาครั้งนี้เนี่ยนะคะดิฉันอาจจะต้องขอใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ ในการพิจารณาครั้งนี้เนี่ยเราพิจารณากันไปได้ประมาณ40 นาทีเท่านั้นเองแล้วยังไม่ได้เข้าสู่เนื้อหาเลยเราถามหาว่าเอกสารที่เราเนี่ยได้ขอไปเมื่อไหร่กระทรวงดีจะส่งให้เราซึ่งจริงๆแล้วเอกสารเนี่ยมันมีความสำคัญนะคะอันแรกก็คือสัญญาอันที่2ก็คือข้อเสนอเชิงเทคนิคหรือว่า proposal สัญญาเนี่ยเราขอเอกสารไปครั้งแรกกระทรวงดีส่งมาให้แค่ใบปะหน้าใบแรกของสัญญาเท่านั้นเองดิฉันก็เลยต้องไปขอท่านรัฐมนตรีว่าขอให้ส่งสัญญามาทั้งฉบับไม่งั้นเราจะพิจารณากันยังไงหลังจากนั้นเขาก็ส่งสัญญามาแต่ที่ไม่ส่งมาก็คือproposal หรือข้อเสนอเชิงเทคนิคซึ่งข้อเสนอเชิงเทคนิคเนี่ยทุกๆบริษัทที่จะเข้าประมูลโครงการภาครัฐจะต้องส่งมานะคะเพื่อที่จะเรียกว่าอะไรเพื่อที่จะได้ให้รับการคัดเลือกแล้วก็เป็นผู้ชนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยราคาประมาณ 20% ส่วนการพิจารณาข้อเสนอเชิงเทคนิคเนี่ยก็ได้รับการให้น้ำหนักซึ่งมันก็จะเป็นสไลด์ที่ดิฉันขอให้เปิดก็คือสไลด์นี้นะคะคุณพาขวัญเคยมาพูดในเวทีตรงนี้มาพูดกับคุณทินว่าอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมถูกต้องค่ะเดี๋ยวอาจารย์ศิโรจน์เทคโนตนะเดี๋ยวจะถามอาจารย์ด้วยบอกว่าการประชาสัมพันธ์เนี่ยที่บอกว่าต้องมีจอเป็นบิลบอร์ดไม่ต่ำกว่า400จุดหรือว่าไม่ต่ำกว่า 6,000 จอในร้านสะดวกซื้อหรือว่าในห้างสรรพสินค้าไม่น้อยกว่า200จุดเนี่ยมันแค่900,000 บาทเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยส่วนนี้ตัดออกไปได้ไม่มีปัญหาแล้วใครก็สามารถที่จะทำได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของจอทุกท่านตั้งสติตั้งใจฟังดิฉันนะคะดิฉันขอใช้เวลาสักนิดหนึ่งขออภัยอาจารย์ศิโรจน์ด้วยเขาบอกว่า 900,000 บาทเท่านั้นเองตัดออกได้ดิฉันจะบอกว่าสิ่งนี้ตัดออกไม่ได้เพราะว่าโครงการนี้เนี่ยมันประกอบด้วยหลายส่วนอย่างน้อยที่สุดก็คือเรื่องของประชาสัมพันธ์กับเรื่องของการใช้ AI นะคะดังนั้น2ส่วนนี้คือ2ส่วนที่เขาบอกว่ามีความสำคัญและต้องมีเพราะว่าถ้าไม่มีการประชาสัมพันธ์เนี่ยเราจะไม่ได้รับคนลงทะเบียนถึง5 ล้านคนดังนั้นนะคะเขาเลยบอกว่าค่าโฆษณาในช่องทางออนไลน์ทุกคนเห็นบรรทัดบนสุดไหมคะต้องเป็นท็อป5โมเดล Channel ดังนั้นเนี่ยดิฉันก็เลยถามว่าในข้อเสนอเชิงเทคนิคเนี่ยแต่ละบริษัทเสนอจอของบริษัทไหนเข้ามาถ้าสมมติว่าทุกบริษัทเสนอจอเป็นเจ้าเดียวกันหมดเนี่ยอันเนี้ยเราก็จะได้รู้เลยว่ามันตรงกับข้อสมมติฐานที่เราตั้งเอาไว้ไหมปรากฏว่าเรื่องนี้นะคะกระทรวงดีบอกว่าทุกบริษัทที่เสนอมาเนี่ยไม่มีบริษัทไหนบอกเลยว่าจะใช้จอของบริษัทไหนซึ่งอันนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าอ้าวก็ไม่แปลกสิดิฉันจะบอกว่ามันแปลกยิ่งแปลกหนักเข้าไปอีกค่ะเพราะดิฉันเปรียบเทียบนะคะกับเรื่องของ AI เรื่องของ AI ในโครงการนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะต้องใช้ AI ระดับโลกนะคะไม่ต่ำกว่า8ตัวเขาก็ต้องบอกเลยว่าเขาจะใช้ Gemini ใช้ Claude ใช้ ChatGPT แล้วก็บอกไปว่า15ตัวที่เขาจะให้ใช้เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ต้องมีคู่สัญญาด้วยว่าสุดท้ายเนี่ยคุณได้รับการอนุญาตจาก Google จากบริษัทเหล่านี้หรือเปล่า
เป็นโทปิกหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยในส่วนของ AI อ่ะคุณยังต้องบอกเลยว่าใช้ AI อะไรนะคะแต่ในส่วนของโฆษณาประชาสัมพันธ์คุณเขียนเอาไว้ว่าต้องเป็นท็อป5 Channel ของระดับประเทศ เพราะฉะนั้นคุณกำลังจะบอกว่าเฮ้ย คุณก็ต้องมีรายละเอียดของ ต้องใส่มา จอต้องใส่มา ถูกต้องคุณต้องใส่มาเพื่อให้คณะกรรมการเนี่ยพิจารณาได้ โอเค ว่าจะให้คะแนนเท่าไหร่ แต่กระทรวงดีกลับให้คะแนนได้ ให้คะแนนเรื่องจอเรื่องการประชาสัมพันธ์ได้ โดยที่ไม่มีซักบริษัทเลย ใส่เรื่องนี้มา ดิฉันก็เลยถามกลับไปค่ะว่าที่ไม่ต้องใส่เรื่องนี้เข้ามาเนี่ยเพราะว่าท่านไม่ได้ให้ความสำคัญขนาดนั้น หรือท่านรู้อยู่แล้วว่าบริษัทไหนเนี่ยจะชนะการประมูลพอท่านเห็นท่านรู้ตั้งแต่แรกเลยว่าบริษัทไหนจะชนะการประมูลเนี่ยท่านเลยไม่ต้องการรับรู้อีกแล้วว่าจะใช้จอของบริษัทไหนเพราะท่านรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าเขาจะใช้จอของบริษัทไหนดังนั้นเนี่ยดิฉันบอกว่าดิฉันขอใช้เวลาอีกนิดนึงเรื่องนี้ต้องอธิบายจริงๆค่ะเขาบอกว่า 900,000 บาทเนี่ยตัดออกได้คือสาระสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ 900,000 ใน 1,600 ล้านนะคะแต่มันอยู่ที่ว่าไอ้ 900,000 บาทเนี้ยมันล็อก 1,600 ล้านบาททั้งโครงการมันไม่ได้อยู่ที่ว่าจะเป็น 900,000 100,000 หรือ 500 บาทต่อให้มันเป็น500 บาทเป็น500 บาทในมูลค่า 1,600 ล้านแต่ถ้ามันล็อกสเปคอยู่ตรงนี้ว่ามีแค่ไม่กี่เจ้าที่ทำได้นั่นแหละค่ะคือสาระสำคัญดังนั้นสิ่งที่คุณพาขวัญพูดเนี่ยกำลังมิสลีดกำลังทำให้คนเข้าใจผิดไปไกลมากๆเท่าที่ผมจำความได้นะครับวันนั้นที่คุณพาขวัญพูดความหมายคือเขาบอกว่าไอ้ 900,000 บาทตรงเนี้ยไอ้จอไปเนี่ยคือใครก็สามารถที่จะไปติดต่อเพื่อที่ติดต่อเอเจนซี่เพื่อที่จะไปโฆษณาลงจอเหล่านี้ได้ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นเจ้าของจอข้อที่1อันนี้ประเด็นเลยดิฉันตอบคำถามนี้เลยท่านเอาสไลด์เมื่อกี้ขึ้นมาค่ะเขาบอกว่าใครก็ได้ใช่ไหมคะหมายถึงว่าใครสามารถที่จะไปอันนี้คือราคาที่พวกเราทำมาค่ะว่าไอเนี่ยข้อ 5.1 5.2 5.3 เนี่ยถ้าท่านจะทำจริงๆอ่ะมันไม่มีใครในประเทศนี้ดิฉันกล้าการันตีไม่มีผู้ประกอบการหน้าไหนในประเทศนี้ที่จะทำได้ในราคา 900,000 บาทมันต้องเป็นราคาอย่างน้อยที่สุด10 ล้านที่เราไปขอมาทุกท่านนะคะที่เป็นประชาชนคนธรรมดาสามารถที่จะขอใบเสนอราคาไปได้เลยแล้วท่านจะรู้ว่าดิฉันพูดโกหกหรือไม่ดังนั้นคนที่ทำได้ในราคานี้มีคนเดียวในประเทศนี้คือใครคะคือคนที่เป็นเจ้าของจอค่ะเขาถึงสามารถที่จะทำราคานี้และรับข้อเสนอในโครงการนี้ได้ในราคา 900,000 บาทอันนี้คือประเด็นคุณพาขวัญพูดในรายการชี้แจงว่าบริษัทผู้ชนะประมูลไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของป้ายโฆษณาแค่โทรไปขอซื้อหรือเช่าเวลาโฆษณากับเอเจนซี่ก็ได้ตามปกตินะจากผู้ให้บริการเจ้าใหญ่ที่มีอยู่ซึ่งราคากลางใน TOR ส่วนนี้มีมูลค่า 900,000 บาทอาจารย์ศิโรจน์อาจารย์ให้อาจารย์มีโอกาสได้พูดนิดนึงตรงนี้ด้วยนะครับอย่างนี้จากเรื่องของความดุดันในกรรมาธิการจนลามมาสู่ประเด็นนี้จริงๆผมอยากจะเก็บประเด็นนี้ไว้พูดในตอนท้ายแต่ไม่เป็นไรพูดมาแล้วแต่พูดอีกรอบก็ได้ได้เดี๋ยวผมขอกลับไปที่เรื่องความดุดันนิดนึงแน่นอนแหละการประชุมกรรมาธิการเนี่ยมันเป็นการประชุมที่เราต้องเรียกข้อมูลเข้ามาใครที่มีข้อมูลต้องเอามาให้ถูกต้องไหมฮะหรือแอบเอามาให้แต่พอดุดันแบบเนี้ยที่ผมตั้งคำถามกับคุณไอซ์แล้วคุณไอซ์บอกเฮ้ยมันไม่ใช่แค่เขานะมันคือบรรยากาศทั้งหมดเนี่ยทุกคนมันเครียดหมดเลยเรียกไปกี่ทีก็ไม่มามันก็เลยอาจจะมีอารมณ์นิดนึงอาจารย์คิดว่าความดุดันของคุณไอซ์ตรงนี้มันทำให้ข้อมูลไม่หลั่งไหลเข้ามาหรือเปล่าถ้าเกิดฟังจากคุณไอซ์เนี่ยผมว่าเราเห็นภาพว่าข้อมูลมันมีปัญหาจริงนะครับแล้วก็คือเรื่องความดุดันหรือไม่เนี่ยมันเป็นเรื่องมุมมองมันเหมือนกับวันก่อนผมดูบอลสเปนอาร์เจนตินาคุณทินใช่ไหมครับคนก็คอมเมนต์ให้อาร์เจนตินาเล่นตุกติกไปหรือเปล่าอาร์เจนตินาเล่นรุนแรงไปหรือเปล่าคือดุดันหรือไม่เนี่ยไม่มีบรรทัดฐานหรอกนะครับไม่ได้เกี่ยวแล้วแต่ต่างคนต่างคิดแต่ผมว่าฟังสิ่งที่คุณไอพูดเนี่ยเราเห็นปัญหาหนึ่งว่าต้นเหตุของเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากคุณชัยชนกคือคุณชัยชนกเป็นรัฐมนตรีใช่ไหมคุณชัยชนกควรจะเป็นคนที่เข้ามาชี้แจงต่อกรรมธิการและควรจะเข้ามาชี้แจงแบบนี้ตั้งแต่3 สัปดาห์ที่แล้วเมื่อรัฐมนตรีไม่มาแล้วผัดผ่อนมาตลอดแล้วให้เจ้าหน้าที่ระดับล่างมาเนี่ยบรรยากาศในการทำงานของกรรมธิการกับข้าราชการก็มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่ากรรมธิการเขาต้องตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลนะครับเมื่อรัฐมนตรีผู้เป็นเจ้าของโครงการไม่มาแล้วโยนภาระให้ข้าราชการมาแทนเนี่ยนะครับข้าราชการไม่มีทางตอบอะไรได้ดีเท่ารัฐมนตรีหรอกนะครับแล้วข้าราชการก็จะกลายเป็นฝ่ายที่ต้องมารับหน้าในการปะทะกับกรรมธิการผมว่าถ้ามันจะมีใครผิดทั้งหมดเนี่ยนะครับคนผิดคือคุณชัยชนกนะครับแล้วผมมั่นใจว่าถ้าคุณชัยชนกมาคุณไอซ์ก็ถามแบบเดียวกันแล้วก็จบใช่แล้วก็ได้ข้อมูลจากต้นต่อใช่ทีนี้พอเป็นข้าราชการมาแล้วหลายเรื่องข้าราชการอาจจะตอบได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับมันก็เกิดปัญหาว่าเมื่อข้าราชการตอบไม่ได้กรรมธิการหลายคนรู้สึกว่าข้าราชการจงใจไม่ยอมตอบอย่างเงี้ยการทำงานร่วมกันไม่ได้มันก็เกิด
นะเมื่อการทำงานร่วมกันไม่ได้มันก็เกิดเนี่ยครับหน้าที่ของกรรมาธิการคืออะไรหน้าที่ของกรรมาธิการคือทำให้เห็นว่างบประมาณที่จะทำมันมีปัญหากรรมาธิการเนี่ยมีหน้าที่ตรวจสอบใช่ไหมครับหน้าที่ของกรรมาธิการคือการตรวจสอบเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณไอซ์ทำมันคือการตรวจสอบนะครับตรวจสอบอาจจะมีลีลาแรงหรือไม่เนี่ยแล้วแต่คนนะครับแล้วแต่อายุของคนด้วยนะครับคนอายุ 20-30เฮ้ยอย่างเงี้ยพี่ไอซ์แซบคนอายุ60บอกไอซ์แรงจังนะครับแต่ไม่มีมาตรวัดหรอกนะครับแต่ผมว่าแกนหลักของมันคือการตรวจสอบซึ่งการที่รัฐมนตรีไม่มาให้การในกรรมาธิการผมว่าเป็นปัญหาจริงนะครับแล้วก็เป็นปัญหาแทบทุกยุคถ้าเราจำได้นะครับในยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เรียกพลเอกประยุทธ์มาให้การเรื่องต่างๆเนี่ยท่านก็ไม่ยอมมาบางทีโยนคุณศิระเจนจาคะมาบางทีโยนคุณปรีนามาบรรยากาศในการทำงานก็จะเป็นแบบนี้เมื่อตัวจริงไม่ยอมมากรรมาธิการเขาก็ต้องบี้หนักกับคนที่ไม่ใช่ตัวจริงแล้วเมื่อคนที่ไม่ใช่ตัวจริงตอบไม่ได้มันก็ไม่ได้อะไรเมื่อเอาคนที่ตอบไม่ได้มากรรมาธิการเขาก็ต้องบี้ให้หนักมากขึ้นเพราะว่าถ้าเขาบี้ไม่ได้เอาไอ้คนตัวจริงตอบอะไรไม่ได้กรรมาธิการก็กลายเป็นคนล้มเหลวไปด้วยเพราะฉะนั้นคุณชัยชนกก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบโอเคคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตพักสักครู่ต้องพักจริงๆตรงนี้นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับยังมีประเด็นเรื่องของคุณพี่ท่านหนึ่งที่ลุกขึ้นมาถามคุณเท้งจี้ไปที่คุณเท้งและมันเป็นแผลเก่านะที่อาจจะต้องอยู่กับพรรคประชาชนหรือว่าค่ายส้มเนี่ยอีกนานแสนนานหรือไม่กับเรื่องของการโหวตให้สีน้ำเงินกลับมามีอำนาจพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับสนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อยมีประโยชน์ถูกใจเหมียวกลับมากันต่อนะครับถมเถียงช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมยังอยู่กับคุณไอซ์รัชนกนะฮะอาจารย์ศิโรจน์นะครับคุณผู้ชมครับเราพูดถึงเปิดประเด็นรายการมากับคุณป้อมพาวุฒินะฮะยาวจนมาถึง THAI Passport ยาวจนไปถึงนะครับผู้ที่ชนะการประมูลนะครับเดี๋ยวจะมีการขยายเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมแต่ที่แน่ๆมันยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะที่เป็นที่พูดถึงแล้วกันในโลกออนไลน์เป็นดราม่าเรื่องของการติดป้ายของคุณไอซ์การติดป้ายของคุณไอซ์เอาทีมงานเอาภาพขึ้นมานะครับจริงๆถ้าไปอ่านเนื้อหาที่คุณไอซ์โพสต์ในนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพที่มีคนบอกว่าเนี่ยถ้าเกี่ยวที่จุดๆก็คงเกี่ยวมาแล้วอะไรนะอันนี้แล้วก็มันมีคนวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เอาภาพนี้มานะครับมาโพสต์แรกเอาขึ้นมานี่ยังไงจะขยายไหมหรือจะให้ผมต้องเพ่งเนี่ยผมสายตายาวผมแก่แล้วครับผมอ่านไม่ค่อยได้อาจารย์จริงๆสิ่งที่เดือดเนี่ยที่ถอยสะทุนมากกว่าเนี่ยไม่ใช่แคปชั่นแต่ว่าเป็นคอมเมนต์คอมเมนต์หยาบเลยใช่ไหมดิฉันก็ได้ไปอ่านมาแล้วก็คือบางคนก็บอกทำไมถึงไม่ติดที่อวัยวะเพศไปเลยล่ะคิดแต่เรื่องต่ำๆซึ่งดิฉันก็ไม่เข้าใจว่ามันเกี่ยวอะไรกับการคิดเรื่องต่ำๆแล้วก็การที่ติดบัตรตรงนั้นหรือไม่อันนี้คุณทินจะถามแต่ไอหรือถามผมด้วยเพราะเรื่องนี้ผมอยากตอบเดี๋ยวได้ตอบได้เนี่ยถ้าเกี่ยวที่จุดได้คงเกี่ยวมาแล้วคือกูจะต้องเด่นกว่าจะต้องแตกต่างกว่าทุกคนทุกเรื่องว่างั้นเถอะขอบคุณมากที่ขยายให้นะฮะทีมงานน่ารักมากนะฮะผมแก่แล้วเนี่ยนี่คือหนึ่งในโพสต์นะมีอีกไหมเอามาอีกเปิดมาที่เขาโพสต์เนี่ยถ้าติดที่จุดได้ติดไปแล้ว555เป็นรูปหัวเราะนะฮะแล้วมีอีกไหมถ้าติดที่นี่อันนี้อันเดิมนะครับมีอีกสักอันไหมบัตรนะคะไม่ใช่จับปิ้ง555คุณผู้ชมคือพอหลังจากที่มีการโพสต์อะไรนี้ออกมา ก็ประมาณตอนเช้าสัก 11:30 คุณผู้ชมครับคุณไอซ์ก็โพสต์เรื่องนี้บอกว่าไปคุยกับอาจารย์เชนนะเอาอย่างนี้มันโพสต์มันยาวนะแต่ใจความอย่างนี้เพื่อความเป็นธรรมกับคุณไอซ์นะภาพที่คุยกับอาจารย์เชนเป็นการติดตามโครงการ NDLP ก็คือ National Digital Learning Platform ของกระทรวงศึกษามูลค่าเกือบ 2,800 ล้านบาทของกระทรวงศึกษาธิการที่สงสัยว่าส่อทุจริตจากการเขียน TOR อำพรางจ้างที่ปรึกษา 475 คนโดยใช้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นนอมินีรับงานแล้วส่งต่อให้เอกชนหรือไม่ ทั้งนี้สพทจ่ายเงินครบแต่ไม่มีรายชื่อที่ปรึกษา475 คนนี่นะครับส่วนธรรมศาสตร์ก็ปฏิเสธส่งรายชื่อโดยอ้าง PDPA กรรมาธิการนะครับจึงต้องตามเรื่องกับกระทรวงอวเพราะข้อมูลนี้นะฮะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในการตรวจสอบโครงการยุคภูมิใจไทยและระบอบสีน้ำเงินซึ่งต่อมาเพจ Drama Addict ก็มีการแชร์โพสต์ของคุณไอซ์พร้อมแคปชั่นบอกว่าประเด็นที่ไอซ์พูดน่าสนใจนะพวกนางแบกอย่าพึ่งไปถล่มซิวะ
ถ้าอาจารย์เชนรับเรื่องไปตรวจสอบอันนี้ก็เป็นผลงานแกอีกอันนะ อาจารย์เดี๋ยวไปที่อาจารย์ก่อนนะฮะเอาประเด็นไหนดีเรื่องติดบัตรหรือจะเรื่องที่คุณไอซ์เขาโพสต์คือมันกลายเป็นว่าเรื่องมันแบ่งเป็น2เรื่องคนก็ไปโฟกัสที่ติดบัตรแต่จริงๆคุณไอซ์บอกที่ไปคุยกับอาจารย์เชนก็เพราะว่าเฮ้ยเนี่ยมันสอดทุจริตหรือเปล่า 2,000 กว่าล้านอ่ะ ก็ถ้าถามผมเรื่องติดบัตรเนี่ยผมว่าเลอะเทอะนะครับแล้วเป็นเรื่องเหยียดเพศนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีนักการเมืองหญิงในบ้านเราก็จะโดนด้วยเรื่องแบบนี้ ฮะ นะครับถ้าใส่กระโปรง ฮะ กระโปรงยาวเข้าลูกก็บอกโหแรดจังเลยจะโชว์หุ่นถ้ากระโปรงถึงเข่าก็แบบโอ้โหกะให้โป้นี่ว่า ถ้าใส่เสื้อหลวมก็โหมึงแฟชั่นมากเกินไปนะครับทำตัววัยรุ่น ถ้าใส่เสื้อเข้าลูกก็แบบจะโชว์หุ่นจะไปยั่วใครในสภานะครับถ้าผมยาวแต่ปล่อยผมก็แบบเฮ้ยเซ็กซี่เกินไปไหมนะครับถ้าผมยาวรวบผมตึงก็ดูฮอตเกินไปหรือเปล่ามันไม่ใช่ปัญหาเรื่องเสื้อผ้าของคุณผู้หญิงที่เข้าสภาหรอกครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องปัญหาทรงผมด้วย มันเป็นปัญหาในหัวคนพูดมันเป็นปัญหาในหัวคนพูด เอ๊ะอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นแฟนคลับของอาจารย์เชนหรือเปล่าคิดว่าเฮ้ยคุณไอซ์จะมาดีหรือมาร้ายหรือก็เลยเฮ้ยเลย ไม่หรอกค จั รั ด บคุณ ให้เป็น ที ประเด็นเลยเปล่า คือไอ้เรื่องที่ไอเขาติดไอ้ตรงเอวเนี่ยนะ ฮะ ผมก็เคยมียุคที่ผมเป็นมนุษย์ทำงานต้องติดบัตรนะ ฮะ สมัยผมอายุ แต่นี่คือเข้าสภาไงคนอาจจะมองงั้นอาจารย์เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ สมัยก่อนผมเข้าสภาเหมือนกัน โอเคอย่างงี้ ผมก็ติดแบบเนี้ย โอเคอาจารย์ ผมก็ให้ตรงเนี้ย เดี๋ยวคุยในออนไลน์ต่อ คุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ไปที่ออนไลน์เทโรดิจิทัลใน YouTube Facebook ถมไปเถียงเดี๋ยวไปฟังจากปากคุณไอซ์นะว่าตกลงประเด็นนี้มันยังไงกันแน่แล้วเขารู้สึกยังไงครับ รวมถึงคลิปไวรัลที่มีคุณพี่ท่านหนึ่ง ถามคุณเท้งจนคุณเท้งต้องตอบเสียงสั่นเดี๋ยวไปต่อกันในออนไลน์นะครับสำหรับทีวีขอบคุณครับคุณไอซ์ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับตามมานะครับออนไลน์ถมไปเถียงครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา กลับมากันต่อนะครับรายการถมไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามกันมานะฮะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับคุณผู้ชมครับคอมเมนต์มาเลยฮะเรารับได้ทุกสภาพ ครับ ครับอ่ะคุณไอซ์รัชนกนะฮะก็คือสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนแล้วก็อ่านคอมเมนต์ของคุณด้วยนะครับเพราะมันขึ้นหน้าจอเบนเทคไทยสกรีนของเรานะฮะเป็นจอเสริมสุดล้ำที่ทำงานพร้อมกันถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันอาจารย์ศิโรจน์ก็อ่านเหมือนกันนะครับ ใช่ครับ ณผู้ชมครับอ่านเต็มที่มาเลยครับทักทายกันเข้ามานะฮะแล้วคอมเมนต์กันเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับคุณผู้ชมเอาละมีหลากหลายประเด็นที่เราต้องพูดคุยกับคุณไอซ์และอาจารย์ศิโรจน์นะครับเรา cover ไปบางส่วนแล้วนะเรื่องของ THAI passport เดี๋ยวจะมาแตะอีกทีนึงนะเพราะมันยังไม่จบยังไม่สมบูรณ์ดีสักเท่าไหร่กับประเด็นนี้นะครับแต่อยากจะไปที่เรื่องของป้ายชื่อให้มันจบไปอาจารย์ศิโรจน์บอกว่าในยุคที่อาจารย์เคยเข้าสภาก็ติดที่เอวหรือยังไงฮะ ผมก็ติดที่เอวครับ ผมก็ติดที่เอว แต่ ค อา รับ จารย์กำลังจะบอกว่าถ้าสมมุติเกิด คือผมว่าเวลาผู้ชายติดก็ไม่มีใครมีปัญหาแล้วเวลาผมเข้าสภาผมติดที่เอวก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสสเจ้าหน้าที่เห็นผมก็ไม่มีใครเขาว่าอะไร ฮะ นะครับแล้วผมคิดว่าในสภาคนจำนวนมากก็ติดบัตรนั่นคือบัตรมีไว้แสดงตัว ครับ นะครับเมื่อบัตรมีไว้แสดงตัวเนี่ยนะครับเขาจะติดที่ไหนก็ได้ ถ้ามันไม่ได้ไปติดบนหัวคนอื่นเนี่ยมันมีปัญหาอะไรหรอกเชนเขาอยู่ในจุดนั้นเชนเขามีปัญหาอะไรไหมครับ ไม่มี ถ้าเชนยศนันท์ไม่มีปัญหาอะไร ผมว่าคนที่ไม่ได้ชื่อเชนยศนันท์ก็ยังมีปัญหาแทนเชนเลย แต่เขาอาจจะ คื บอกว่าเนี่ยมันไม่สุภาพอยู่ในสภาให้มันติดอยู่ตรงแถวหน้าอกเห็นชัดหรือเปล่า ถ้าติดตรงนี้เวลาอ่านชื่อมันก็ลำบากนิดนึงไงมันต้องก้มต่ำมอง ก็รู้ ตงนี้ ชื่ออยู่แล้วก็ไม่ต้องอ่านนะครับ โอเคเคลียร์ ในสภามันมีใครจะมานั่งมองชื่อคนที่บัตรไหมครับ ส่วนใหญ่ จบ ผมว่าคนก็ไม่ได้สนใจกันด้วย เคลียร์ ซ้ำนะครับ เคลียร์ ไม่มีสาระอะไรเลยครับ ผมติดอย่างนี้ตั้งแต่ 30 ปีที่แล้วแล้วครับ ฮะ เวลาสมัยก่อนผมเป็นนักข่าวผมไปประชุมต่างประเทศกับพวกรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน ผมก็ติดแบบนี้ครับ บัตรบริษัทเราก็ติดแบบนี้ ก็ติดอยู่ตรงนี้เหมือนกัน คือเรื่องพวกนี้ถ้าคนที่เขาอยู่ข้างในหรือคนที่อยู่ในจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาไม่มีปัญหาอะไรกัน ผมว่าคนที่มีปัญหานี่ก็คือคุณเกลียดไอ้อะคุณไม่ชอบไอ้อะนะครับวันไหนไอ้ติดบน อคติใช่ไหม ถ้าวันไหนไอ้ติดบนหน้าผากคุณก็ด่าว่าไอ้ติดบนหน้าผากประชด อาจจะเป็นเพราะว่าเดี๋ยวก่อนนะอาจจะเป็นเพราะว่าแฟนคลับของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าที่นะบอกเฮ้ยคุณไอซ์ไปคุยกับอาจารย์เชนนี่คุณมาทำอะไร คุณไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่าเดี๋ยวให้เปิดโอกาสให้คุณไอซ์ได้พูดนะอาจารย์มองไง ครับ ว่าอาจจะเป็นแฟนคลับของอาจารย์เชนของพรรคเพื่อไทยบอกเฮ้ย อันนั้น พ ผ รร ม คประ ไม่ ชาชน รู้ คุณ ไง มาทำอะไรตรง นะครับ นี้ ผมว่าแฟนคลับพรรคเพื่อไทยก็มีหลายแบบอะ ฮะ ใช่ไหมครับแฟนคลับที่เป็นแบบหนึ่งก็มีนะครับแฟนคลับที่ไม่เป็นแบบหนึ่งก็มี ผมว่าทุกพรรคการเมืองมีแฟนคลับได้นะครับแต่แฟนคลับกับการปั่นประเด็นด่าฝ่ายตรงข้ามจนขาดสติเนี่ย ครับ
พรรคไหนก็ไม่ควรมีนะครับโดยเฉพาะยิ่งการด่าด้วยประเด็นเหยียดเพศนะครับอย่างที่คุณไอซ์บอกว่าบางคนไปพูดว่าติดป้ายตรงนั้น เพื่อจะให้คนมองอวัยวะเพศอย่างเงี้ยมันต่ำไปไหมครับคือคุณคิดได้ยังไงนะครับคือคนที่พูดอย่างเงี้ยมันต่ำอยู่แล้วด้วยความพูดตัวเองนะครับเพราะว่าสมมติขอโทษนะครับถ้าคุณบอกว่าเขาติดตรงเอวแปลว่าอยากให้มองอวัยวะเพศแล้วถ้าติดตรงหน้าอกคุณจะบอกว่ายังไงอยากให้มองนมอย่างนั้นเหรอคือถ้าใจคุณมันต่ำเนี่ยนะติดที่ไหนมันก็พาไปลงต่ำแทนที่ไปมองเนื้อหาสาระว่าการทำงานในสภานักการเมืองเจอกันต้องคุยกันเพื่อสอบถามข้อมูลกันใช่ไหมครับนั่นคือหน้าที่ที่เขาทำแล้วเราควรจะสนใจตรงนั้นไม่ใช่สนใจว่าแบบนักการเมืองหญิงแต่งตัวยังไงใส่เสื้อสีอะไรเมื่อก่อนคุณแพทองธารโดนแบบนี้ก็ไม่ควรนะครับยุคหนึ่งคุณแพทองธารโดนแบบนี้ก็ไม่เหมาะนะครับยุคหนึ่งคุณยิ่งรักษณ์ก็เคยโดนแบบนี้ก็ไม่เหมาะแล้วนักการเมืองหญิงในบ้านเราโดนอย่างนี้ตลอดนะครับนักการเมืองชายเนี่ยจะเลวทรามชั่วอะไรในเรื่องเพศไม่เคยโดนนะแต่นักการเมืองหญิงเนี่ยกระโปรงสั้นก็ด่ากระโปรงยาวก็ด่าเสื้อแขนกุดก็ด่าเสื้อเข้ารูปก็ด่านะครับสมัยก่อนสมัยที่ปี 62 ช่อใส่ชุดโพเอมเข้าสภาช่อยังโดนด่าเลยอะจำได้ว่าปี 62 เนี่ยบางท่านใส่ชุดพื้นบ้านเข้าสภาคุณทินจำได้ไหมโดนตั้งคำถามหมออ๋องตอนเป็นรองประธานสภาปี 66 จำได้ไหมครับหมออ๋องไม่ใส่สูทยังโดนด่าเลยพรรคเพื่อไทยด่าการสภาว่าเฮ้ยการเป็นรองประธานสภาไม่ใส่สูทนี่มารยาทซาม แค่ไม่ใส่ ไม่ใส่ เอง ไม่ ด้วย ใส่ไม่ใส่เนคไทพรรคเพื่อไทยด่าการสภาว่าการที่เป็นรองประธานสภาไม่ใส่เนคไทเนี่ยเลวทรามจริงๆคือในที่สุดแล้วถ้าคุณจะหาเรื่องด่ากันเนี่ยนะครับแค่คนไม่ผูกเนคไทเข้าสภาคุณก็หาเรื่องได้แต่เราก็เห็นคนไทยนะครับนายกสิงคโปร์เขาถอด สิงคโปร์เขาก็ถอดกันไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย โดยเฉพาะช่วงอิหร่านที่ ใช่ มีปัญหาเรื่องน้ำมันเขาก็ต้องประหยัดพลังงานกันใช่ไหมครับก็ให้ใส่เสื้อเชิ้ตพอแอร์ก็ไม่ต้องเปิดปิดให้มันแบบว่าประหยัดพลังงาน ใช่ เขายังไม่เห็นมีปัญหา เพราะฉะนั้นในบ้านเราเนี่ยนะครับคือการต่อสู้ทางการเมืองหรือการเหม็นขี้หน้าทางการเมืองเป็นเรื่องปกติ แต่ต่อสู้ทางการเมืองหรือเหม็นขี้หน้าทางการเมืองเนี่ยอย่าถึงขั้นเป็นคนบ้า อย่าจับผิดเรื่องผู้ชายไม่ผูกเนคไทผู้หญิงเอาป้ายแขวนที่เอว โอ้ย ไอเนี่ยบ้า คุณสุปจียังโดนเลยที่ใส่มีช่วงหนึ่งที่ท่านใส่วิกจำ อัน ได้ นั้น ไหม ก็ ค เล รับ อะเทอะ มัน อันนั้นก็ เป็น เลอะ สิทธิ์ของท่านนะนึกออกถ้าท่านทำอะไรมันก็เลอะเทอะนั่นนะฮะเอาเป็นว่าแต่ถ้าเอาภาพนั้นขึ้นมาอีกทีหนึ่งทีมงานภาพที่เป็นภาพที่คุณไอซ์เขียนยาวเลยนะครับแล้วก็เป็นภาพที่มีอาจารย์เชนนะยืนคุยกับคุณไอซ์นะครับซึ่งภาพนั้นน่ะถ้าจะดูเนื้อหาจริงๆคุณผู้ชมครับนี่คือเขาไล่ยาวมาเลยนะว่าวันนั้นที่คุยกับอาจารย์เชนคือคุยอะไรยังไงกันบ้างแยกเป็น2เรื่องนะฮะเรื่องหนึ่งคือคุณจะไปโฟกัสเรื่องของการติดป้ายนั่นคือ1เรื่องการติดบัตรนั่นคือ1เรื่องนะครับแต่อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้โฟกัสก็คือเรื่องที่คุณไอซ์คุยกับอาจารย์เชนคือคุยอะไรตรงนี้มากกว่าที่อาจารย์ศิโรจน์บอกว่าควรจะเป็นสาระสำคัญมากกว่าว่าติดบัตรอยู่ตรงไหนอ่ะคุณไอซ์เคลียร์ตัวเองนิดนึงฮะที่คุยกับอาจารย์เชนคือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโครงการที่ส่อมีแววอาจจะทุจริตอีก1โครงการเหรอฮะ คือต้องบอกว่าเอาเรื่องรูปภาพก่อนเนาะคือจริง ๆแล้วเนี่ยดิฉันคิดว่าเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคิดเนาะไม่ว่าท่านจะชอบพรรคไหนหรือว่าสนับสนุนพรรคไหนก็ตามแต่เนี่ยคือเวลาที่เราเห็นอะไรแบบนี้ค่ะแล้วท่านเห็นคอมเมนต์เหล่านี้ดิฉันอยากจะชวนท่านคิดว่าถ้าเปลี่ยนนะคะบริบทเดียวกันเนี้ยไปเป็นคนที่ท่านเชียร์หรือว่าไปเป็นคนที่ท่านชื่นชอบเนี่ยท่านยังจะแสดงกิริยามารยาทหรือว่าจะแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ไหมนะคะดิฉันถามฝั่งอนุรักษ์นิยมที่เลือกพรรคภูมิใจไทยคือถ้าเป็นวันหนึ่งเนี่ยเป็นท่านสุปจีมาติดบัตรตรงนี้เนี่ยคือท่านจะวิพากษ์วิจารณ์ด้วยมาตรฐานเดียวกันไหมหรือว่าถ้าเป็นแฟนคลับของพรรคเพื่อไทยเนี่ยถ้าเป็นคุณแพทองธารหรือว่าสสหญิงคนอื่นๆเนี่ยดิฉันคิดว่าก็คงไม่มีใครโดนมาตรฐานแบบนี้เนาะดังนั้นเนี่ยดิฉันอยากจะบอกว่ามันเป็นด้วยอคติที่เราถูกวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งดิฉันเนี่ยตระหนักถึงสิ่งนี้ดีนะคะว่าแน่นอนว่าเวลาคนไม่ชอบหน้าเราเนี่ยเขาก็อาจจะคือมองอะไรอ่ะมันก็ไม่ชอบไปหมดคือติดบัตรตรงไหนก็ไม่ชอบใส่กางเกงสีแดงก็ไม่ได้จะรูปร่างไม่ดีก็ติได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะแต่ว่าดิฉันอยากจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิทธิเหนือเนื้อตัวร่างกายเนาะแล้วก็นักการเมืองหญิงเนี่ยมักจะโดนสิ่งเหล่านี้นะคะมาหลายยุคหลายสมัยเหมือนตอนที่คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์นะคะเรื่องการเป็นผู้หญิงมีความอ่อนแอหรือเปล่าทำไมถึงต้องร้องไห้ทำไมถึงต้องแสดงความรู้สึกแสดงอารมณ์แต่งตัวยังไงนู่นนี่นั่นแม้กระทั่งว่าคุณแพทองธารเองก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการใส่รองเท้าซึ่งดิฉันเนี่ยไม่เห็นด้วยเลยนะในการที่คุณจะไปวิพากษ์วิจารณ์แบบสิทธิเหนือเนื้อตัวร่างกายหรือแม้กระทั่งในเคสของคุณสุปจีที่ใส่วิกเนี่ยคือจริงๆแล้วอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นกระพี้หมดเลยคือเราดึงกลับมาคุยกันที่เนื้อหาสาระว่าบุคคลคนนั้นน่ะเขาทำอะไรดีกว่าเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันทุกคนตั้งคำถามหมดเลยว่าทำไมดิฉันเนี่ยไปติดบัตรตรงนั้นแต่ไม่มีใครสักคนเลยที่สงสัยว่าเราคุยเรื่องอะไรดิฉันก็เลยอยากที่จะมาเล่าให้ฟังนะว่าเราคุยเรื่องอะไรดิฉันต้องบอกงี้มันมีอีกโครงการนึงที่กรรมาธิการติดตามงบ
ประมาณของเราเนี่ยติดตามพร้อมๆกับสสผลิตเพราะว่าสสผลิตเขาทำเรื่องการศึกษาแล้วเขาติดตามโครงการนี้มาตั้งแต่ปี 2518 นะคะคือโครงการที่ชื่อว่า NDLP หรือเป็นโครงการที่บอกว่าเป็นการจัดทำแพลตฟอร์มขึ้นมาพร้อมกับคลิปวิดีโอในแพลตฟอร์มเพื่อให้คุณครูเนี่ยสามารถจะเอาคลิปวิดีโอเหล่านี้เนี่ยไปประกอบการเรียนการสอนให้กับเด็กนักเรียนได้ซึ่งเฟส 1เนี่ยทำมาเพื่อสอนเด็กม.ปลายส่วนเฟสที่2เนี่ยทำมาเพื่อสอนเด็กม.ต้นนะคะทุกท่านไปพร้อมดิฉันนะโครงการนี้เนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อทำแพลตฟอร์มพร้อมกับคลิปวิดีโอนะคะซึ่งในเฟสที่2เนี่ยเขาก็เขียน TOR ว่าต้องการแพลตฟอร์มและต้องการคลิปวิดีโอจริงๆแต่ในเฟสแรกเนี่ยนะคะซึ่งเป็นโครงการในรูปแบบเดียวกันเลยเขากับเขียน TOR ขึ้นมาเพื่อจ้างที่ปรึกษา475คนดิฉันก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมคุณต้องการแพลตฟอร์มกับคลิปวิดีโอแต่คุณกับเขียน TOR ขึ้นมาเพื่อจ้างที่ปรึกษามันมีเหตุผลอะไรที่คุณต้องทำแบบนี้นี่เฟสแรกไม่ใช่เหรอ ถูกต้องค่ะเฟส 2ก็คือเป็นคลิปวิดีโอกับแพลตฟอร์ม ใช่ เฟสแรกก็คือจ้างที่ปรึกษาเพื่อที่จะทำแพลต คลิป ฟอร์ม วิดีโอกับแพลตฟอร์ม อ่า แต่ว่ามันแยกกันนะก็คือว่าเฟสแรกเนี่ยของม.ปลายเฟสที่2ของม.ต้นอ๋อโอเคแล้วแพลตฟอร์มเนี่ยก็ไม่ได้แชร์กันด้วยทั้งที่จริงๆควรจะแชร์ก็คือแต่ละแพลตฟอร์มอันนี้มปลายคุณก็มีแพลตฟอร์มของคุณคลิปวิดีโอของคุณม.ต้นคุณก็มีแพลตฟอร์มของคุณคลิปวิดีโอของคุณถูกต้องค่ะแต่ TOR เฟสแรกดันเขียนว่าจ้างที่ปรึกษา475 คนดังนั้นเนี่ยคือถ้าเป็นปุถุชนคนธรรมดาท่านก็จะรู้สึกเหมือนดิฉันว่าเอ๊ะทำไมคุณต้องเขียน TOR มาเพื่อจ้างที่ปรึกษาถ้าคุณอยากจะได้ของเป็นแพลตฟอร์มกับคลิปวิดีโอคุณก็เขียน TOR เป็นแพลตฟอร์มกับคลิปวิดีโอเหมือนกับเฟส 2สิซึ่งเรื่องนี้นะคะสพท.ตอบไม่ได้มันยิ่งทำให้เราสงสัยและคนที่ได้รับโครงการนี้ไปชนะการประมูลก็คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งหลายๆท่านอาจจะบอกเอ้ยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รับโครงการไปเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหามหาวิทยาลัยมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ดิฉันจะบอกว่าทุกท่านคะจากการทำงานมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยแนวโน้มพักหลังๆมานะคะหลายๆมหาวิทยาลัยเนี่ยจะทำตัวเป็นนอมินีในการรับโครงการภาครัฐมาเพราะว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นหน่วยงานของรัฐจะสามารถล็อกสเปคแล้วก็มอบหมายงานให้มหาวิทยาลัยได้ง่ายกว่าเวลาท่านล็อกสเปคแล้วให้บริษัทใดบริษัทหนึ่งเนี่ยมันชัดเจนเกินไปท่านอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์แต่เวลาล็อกสเปคแล้วให้มหาวิทยาลัยเนี่ยอย่างเรื่องการจัดสอบเนี่ยล็อกสเปคให้มหาวิทยาลัยเหมือนกันคนจะไม่ค่อยตั้งคำถามเพราะรู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรมันเป็นหน่วยงานภาครัฐแต่ทุกวันนี้เนี่ยหลายๆมหาวิทยาลัยทำตัวเป็นนอมินีในการรับโครงการภาครัฐมาแล้วก็ฟีดต่อให้กับเอกชนคุณก็เลยสงสัยว่าไอ้โครงการนี้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าถูกต้องค่ะดังนั้นข้อสงสัยเราคือ475คนนี้เป็นพนักงานในธรรมศาสตร์จริงๆหรือเปล่าเพราะว่าใน TOR บอกว่าห้ามซับงานต่อและในเมื่อห้ามซับงานต่อเนี่ย475คนนี้จะต้องเป็นบุคลากรของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 100% เท่านั้นได้คำตอบไหมดังนั้นเราก็เลยขอ475ชื่อนี้ไปกับทางสพทค่ะแล้วสพทบอกว่าไม่มีชื่ออยู่ในมือคุณทินคะจ่ายเงินไปแล้ว500ล้านแพลตฟอร์มเสร็จแล้วคลิปวิดีโอเสร็จแล้วตรวจรับงานแล้วมันเป็นไปได้ยังไงที่สพทจะไม่มีชื่อ475ชื่อนี้อยู่ในมือท่านจ่ายเงินเขาไปแล้วดังนั้นมันแปลกไหมดิฉันถามพ่อแม่พี่น้องประชาชนคุณจ่ายเงินจ้างที่ปรึกษา475คนแต่คุณไม่รู้ชื่อว่าชื่อเหล่านี้มีชื่ออะไรบ้างเราก็เลยบอกว่าสพทคุณต้องไปหาทางจัดส่ง475ชื่อนี้มาแล้วดิฉันก็ไปขอกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาซึ่งท่านรับปากแล้วรูปนี้เนี่ยดิฉันก็เลยมาปรึกษาอาจารย์เชนเพราะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวดิฉันถามอาจารย์เชนว่าขอข้อมูลนี้ไปกับธรรมศาสตร์แล้วเขาไม่ให้แล้วดิฉันฟ้องเลยว่าธรรมศาสตร์อ้าง PDPA ซึ่งจริงๆแล้ว PDPA เนี่ยไม่บังคับใช้กับสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาและกรรมาธิการซึ่งแต่งตั้งโดยอำนาจของสภาอาจารย์เชนบอกว่าตอนนี้เนี่ยท่านตอบว่าไงครับท่านคือมีโอกาสได้คุยกันอาจารย์บอกว่าตอนนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยเนี่ยหลายๆมหาวิทยาลัยออกนอกระบบไปแล้วดังนั้นเนี่ยการอยู่ภายใต้การกำกับดูแลเนี่ยบางทีมันมีแค่อำนาจที่เขียนไว้ในแผ่นกระดาษแต่มหาวิทยาลัยเนี่ยจะตอบรับนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวมากแค่ไหนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นตามแบบที่เข้าใจซึ่งจริงๆแล้วเวลาหนังสือเราขอเอกสารไปเนี่ยมันก็ยังจะต้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวอนุญาตมหาวิทยาลัยอยู่ซึ่งอาจารย์เชนรับปากว่าเขาจะอนุญาตให้นะคะซึ่งดิฉันก็ขอบคุณเขาแต่ว่าเขาจะไปคาดคั้นให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยส่งรายชื่อมาได้ไหมอันนี้ก็ต้องไปดูความสามารถของอาจารย์เชนอีกครั้งหนึ่งซึ่งดิฉันก็บอกว่าให้กำลังใจเพราะว่าเข้าใจดีว่าความสัมพันธ์ของกระทรวงอวกับมหาวิทยาลัยตอนนี้มันค่อนข้างที่จะห่างเหินแต่เนี่ยแหละค่ะสิ่งที่เราคุยกันและเป็นเนื้อหาที่ทุกคนคะบทสนทนาสั้นๆเนี้ยมีมูลค่า
2,800 ล้านบวก 2,800 ล้านเพราะ NDLP เนี่ยโครงการ2โครงการนี้นะคะ 2,800 ล้านและเขาซื้อคราวอีก 2,800 ล้านดังนั้นเนี่ย 5,000 กว่าล้านในบทสนทนาที่เราคุยกันดังนั้นเนี่ยดิฉันอยากจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนต่อให้ท่านจะชอบหน้าดิฉันหรือไม่นะคะแต่บทสนทนานี้ดิฉันถามเพื่อเอาข้อมูลมาแล้วก็รักษาผลประโยชน์ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เป็นเจ้าของภาษีทุกคน โอเค ก่อนที่ไปอาจารย์ศิโรจน์ผมขอ ความชัดเจนนิดนึง คือโครงการมันทั้งหมด 2,800 ล้าน ถูกต้องค่ะ และอีก 2,800 ล้านคือไว้ซื้อคลาวด์ ถูก คลาวด์สำหรับการเก็บ เพราะว่ามีแพลตฟอร์มกับมีคลิป โอเ ใช่ไหมคลิปก็ต้องมีคลาวเอาไว้ 2,800 ล้านนี่คือเฟส1กับเฟส2 ถูกต้องค่ะ รวมกัน ถูกต้อง แล้วตอนนี้จ่ายไปแล้ว 500 ล้านเหรอ คือตอนนี้เนี่ยจ่ายไปครบแล้วนะ ครบ คะ ทั้ง 5,000 กว่าล้านเนี่ย เอาจ่าย ไป ครบหมดแล้วเหรอฮะ เรากำลังตรวจสอบโครงการที่ทำการ ทำไป จัดซื้อ แล้ว จัดจ้างเสร็จแล้วเรียบร้อย โอเค แต่ว่า 475 ชื่อเนี้ยคือโครงการเสร็จแล้วนะ ครูทุกวันนี้กำลังซัฟเฟอร์กับระบบ NDLP ที่ใช้การไม่ได้ครูทั่วประเทศจะตอบแทนดิฉันได้ว่าโครงการนี้คืออะไร งั้นคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ที่เป็นคุณครูที่จะต้องใช้ระบบนี้ ค ค อ อ ม ม เม เม น น ต์ ต์ เข้า เข้า มา มาหน่อยได้ไหมครับ เพราะว่าจริง ๆ หน้าจอตอนนี้นะฮะเบนเทคทรายสกรีนของเราเนี่ยคุณไอซ์ อ่านได้ อ่าน เลย ได้ ค่ะ อาจารย์ศิโรจน์อ่านได้ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นคุณครูที่ต้องใช้ระบบที่คุณไอซ์กำลังพูดอยู่ขอข้อมูลหน่อยครับนะฮะขอข้อมูลหน่อยอาจารย์ศิโรจน์นั่นหมายความว่าเป็นภาพที่มีมูลค่า 5,000 ล้านนะไอ้ภาพที่โพสต์เนี่ยคนโฟกัสก็จะมีเฉพาะบางกลุ่มนะที่ไปโฟกัสเรื่องของบัตร แทนที่จะมาโฟกัสเรื่องของเนื้อหาจริง ๆ แต่อาจารย์ฟังแบบนี้แล้วนี่คือการตรวจสอบการทำงานของภาครัฐอย่างเต็มสูบซึ่งมันเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติ ใช่แล้วหน้าที่สสหน้าที่สภาผู้แทนราษฎรคือมีไว้แบบนี้ครับคือประเด็นของไอซ์คือโครงการนี้นะครับมันมีการทำ2แพลตฟอร์มซึ่งจริงๆมันก็มีคำถามว่าทำไมต้องทำ2แพลตฟอร์ม ถูก แย ต้อง กกันโอเคแต่ทำ2แพลตฟอร์มเนี่ยดีเบตได้ แต่ว่าเป็นคำถามซึ่งจำเป็นต้องมีคำตอบเพราะว่าถ้าคุณรวมแพลตฟอร์มเนี่ยมันก็ทำได้มันประหยัด แต่เรื่องที่ผมว่าดีเบตไม่ได้ไม่มีอะไรให้เถียงเลยก็คือเรื่อง475ที่ปรึกษา ซึ่งรับเงินไปแล้วแต่ไม่ยอมเปิดเผยชื่อ เงินที่รับไปเป็นเงินหลวงเป็นเงินจากภาษีประชาชนนะครับเงินที่หน่วยงานราชการจ่าย เราทราบดีว่ามันต้องมีการเซ็นรับ ไม่มีเงินราชการเงินไหนที่ไม่มีการเซ็นรับนะครับดังนั้นเมื่อมีการจ่ายเงินที่ปรึกษา475 คนมันต้องมีการเซ็นรับ ถ้ามีการเซ็นรับก็ต้องเปิดเผยชื่อได้ หรือถ้าไม่มีการเซ็นรับแปลว่ามีการอมตังกันเกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้าจ่ายเงินแต่ไม่มีการเซ็นรับอันนี้ปัญหาใหญ่แล้วนะครับ ถ้าจ่ายแล้วไม่มีการเซ็นรับเลยเอาชื่อมาไม่ได้ แปลว่ามีคนโกงแล้วหรือไม่ มันตั้งคำถามได้แล้วนะครับ เพราะเงินจ่ายแล้วแต่ไม่เอาชื่อมาให้ดู ต้อง เป็นเพราะไม่มีการเซ็นรับหรือไม่ผมเนี่ยโดนบ่อย ตั้งข้อสังเกตอ่ะ ผมก็โดนบ่อย คนชอบเชิญผมไปงาน อาจารย์ช่วยเซ็นหน่อยนะครับเซ็นเลยรอตรงชื่อรับเงิน แต่ว่าไม่กรอกจำนวนเงิน เอ้า ผมโดนประจำตั้งแต่ผมเด็กๆ ตั้งแต่ถูก แล้วอาจารย์ก็เซ็น ตอนเด็กๆ ผมมีเรื่องสมัยผม 20-30 ผมโดนมหาลัยเชิญไปผมก็อ่อนไงเอาอาจารย์คนนั้นให้เซ็นน้องที่เป็นอาจารย์คนนี้ให้เซ็นก็เซ็นไปตอนหลังเริ่มแก่เฮ้ยไม่ได้แบบเอาชื่อเราไปกรอกหรือเปล่า หลังจากนั้นพอผมแก่ผมถามเลยจะให้กรอกจำนวนเงินเท่าไหร่ แล้วกรอกเลย บอกมาเลย แต่ตอนอาจารย์เด็กๆผมก็งงเพราะฉะนั้นพอไม่เอาชื่อมาเนี่ยมันน่าสงสัยว่าไม่มีการเซ็นรับเนี่ยบัญชีผีหรือเปล่าใช่ไหมครับหรือถ้ามีการเซ็นรับแล้วไม่ยอมเปิดเผยชื่อก็อาจจะสงสัยต่อได้ว่าแสดงว่าคนที่เซ็นรับเนี่ยไม่ใช่เจ้าหน้าที่ธรรมศาสตร์หรือไม่ เรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนคุณแค่เอาชื่อ 475 คนมาเปิดเผยว่า เป็นคนธรรมศาสตร์ทั้งหมดหรือเปล่า ครับ แค่นั้นเองถ้าไม่เปิดก็มีอยู่2ทางคือบัญชีผีหรือ 2 ไม่ได้โอนเลยมั่วเลย แล้วไปไหน นะครับ เงิน แล้วไปไหน เพราะฉะนั้นคำถามของไอซ์ดีแล้วคุณยศชนันท์ก็ต้องตอบนะครับแล้วก็ผมทราบดีนะครับว่าด้วยกฎหมายทุกวันนี้มหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ได้อยู่ในอำนาจของอวอันนี้ทุกคนทราบนะครับแต่ว่าคุณยศชนันท์เองก็เคยทำงานมหาวิทยาลัยมานะครับทุกคนก็ทราบดีว่าถ้ารัฐมนตรีอวขอเนี่ยยังไงเสียมหาวิทยาลัยก็จะมีความเกรงใจนะครับแล้วผมคิดว่าอธิการบดีธรรมศาสตร์คนนี้คือหนิงสุภสวัสดิ์เนี่ยนะครับเป็นคนที่ถ้าคุณยศชนันท์ไปติดต่อถามหานิ้งสุภสวัสดิ์เนี่ยผมว่านิ้งก็จะพร้อมจะให้ข้อมูล เพราะฉะนั้นคุณเชนยศชนันท์ควรจะต้อง activate เรื่องนี้ มันควรจะให้ข้อมูลนะ ไม่ควรจะเป็นข้อมูลลับ มันควรจะเป็นข้อมูลเปิดสาธารณะเพราะ ใช่ หนึ่งเงินภาษีประชาชน ใช่ ถูกต้องไหม ใช่ ฮะ ใช่ แล้วมันทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติถูกต้องไหม ใช่ ครับถ้าคุณทำอย่างตรงไปตรงมามันก็ไม่มีอะไรที่จะ
จะต้องหน้าปิดบังทั้งนี้เขา ใช่ ก็ไม่ได้ขออะไรเกินเลย ก็คือ ถูกต้อง ขอแค่รายชื่อ 475 รายชื่อ พูดตรงๆ 475 รายชื่อควรจะเป็น Open Data ด้วย ถูกต้อง ซ้ำไม่ควรจะเป็นข้อมูลต้องขอเลยด้วยซ้ำควรจะเป็นข้อมูลแค่คุณคลิกเนี่ย มันควรจะออกมา มัน แล้ว มันป๊อปอัพขึ้นมาได้เลย อาจารย์เชนบอกว่าจะให้คำตอบอะไรยังไงเมื่อไหร่ครับ จริง ๆ แล้ววันนั้นบทสนทนามันยังไม่จบเพราะว่าอาจารย์เชนกำลังจะรีบไปอีกที่หนึ่ง อ่า เราเดินกันไปคุยกันไป แล้วก็หลังจากนั้นก็คือก็ยังไม่ได้มีโอกาสเจออาจารย์เชนเลย ก็อาจจะต้องฝากอาจารย์เชนผ่านทางรายการนี้ไปถ้าเขาได้ดูนะคะ ซึ่งดิฉันคิดว่าคือแน่นอนว่าแฟนคลับเราอาจจะตีกันเนาะแต่ว่าในสภาเนี่ยดิฉันคิดว่าการที่รัฐมนตรีทำงานร่วมกับสสเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ว่ากลุ่ม ครับ ไหน ครับ ดิฉันอยากจะขอความกรุณาอาจารย์เชนนะคะในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวจริง ๆ แล้วก็ท่านประเสริฐจันทรลงทอง ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา เราต้องการชื่อ 475 ชื่อนี้จากฝากฝั่งสพทและจากฝากฝั่งธรรมศาสตร์เพื่อมาเทียบกันว่าสุดท้ายแล้ว 475 รายชื่อเนี้ย1อยู่ในธรรมศาสตร์หรือไม่นะคะแล้วดิฉันจะได้เอาไปถามได้ว่าคนเหล่านี้อยู่ในธรรมศาสตร์หรือไม่หรือ 2 ถ้ารายชื่อมันไม่ตรงกันเนี่ยแปลว่ามันต้องมีความผิดปกติใดความผิดปกติหนึ่งเกิดขึ้นนะคะ3ก็คือว่าถ้ารายชื่อนี้เนี่ยมันด้านไปตรงกับบุคคลในบริษัทเอกชนที่ไม่ได้อยู่ในธรรมศาสตร์อันเนี้ยเราจะได้เฉ่งเลยว่าธรรมศาสตร์คุณไปซับงานต่อได้ยังไงเพราะว่ามันผิด TOR ใช่ ผมว่าต้องสองทางแล้วแหละเรื่องนี้นะครับ คือคุณไอซ์ในฐานะอยู่ในสภาเนี่ยก็ต้องถามคุณยศชนันท์รัฐมนตรีอวนะครับ ส่วนนอกสภานะครับ ผมก็ถามอธิการบดีธรรมศาสตร์เพราะเป็นรุ่นน้องผมเอง เหรอฮะ นะครับรุ่นน้องรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์คืออาจารย์สุภสวัสดิ์นะครับน้องนิ้งผู้น่ารักนี่นะครับว่าเมื่อนิ้งดูข่าวนี้แล้วเนี่ยนิ้งช่วยเอาตัวเลข 475 คน อาจารย์ถามอย่างหรือยังไม่ถาม ก็ถามหน้าจอเนี่ยครับ เอา อธิการบดีธรรมศาสตร์ เอา ช่วยเอา 475 ชื่อเนี่ยไปให้คุณลักษณกเขาหน่อย จะได้จบปัญหาไปนะเพราะมันควรจะเป็น Open Data แล้วอย่าอ้าง PDPA นะครับ คือพออ้าง PDPA เนี่ยมันยิ่งพิรุษเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เข้าข่าย PDPA มันเป็น Public Information มันเป็น Open Data ซึ่งมันควรจะเป็นเพราะอธิการบดีธรรมศาสตร์เนี่ยรู้นะครับบางคนบอกให้ถามอาจารย์ปริญญาถ้าถามอาจารย์ปริญญาไม่ได้เพราะอาจารย์ปริญญาแพ้อธิการบดีไปถามแล้วเดี๋ยวจะยิ่งมีเรื่องต้องถามอธิการบดีคนปัจจุบัน ก็แค่เอารายชื่อมาจบ เออ ท่านี้ นั่นแหละ ตรวจสอบแล้ว ถูกต้ ต้ อ อง งรายชื่อคนธรรมศาสตร์ทั้งหมดก็จบก็ไม่มีอะไร แค่นั้นเอง ก็เดินหน้าต่อ ถูกต้องนะครับ แค่นั้นเองฮะ แล้วก็บางในช่องแชทบอกเฮ้ยนี่ไปว่ายศชนันท์หรือเปล่านี่ไม่ได้ว่ายศชนันท์นะครับรัฐม นี่ น กำ ต ลั รี งช่วย ว่า อาจารย์เชนทำผลงานอยู่ ว่า นะ ตรงไหน คะ เนี่ย เปราะบางกันจังเลยนะวันนี้ ไม่รู้แหละถ้าจะว่า แต่ ว่า ไม่ ผมก็ได้ ได้ อ่ะว่าเจ้าของรายการเลยมา คือ มา รัฐมนตรีอวเนี่ยนะครับ มีหน้าที่ถามมหาวิทยาลัยนะครับโอเคเมื่อมีหน้าที่ถามแล้วมหาวิทยาลัยไม่ตอบเนี่ยรัฐมนตรีอำนาจบังคับเนี่ยน้อยเพราะมหาลัย โอเค ออกนอกระบบ แต่ว่ารัฐมนตรีอย่าเพิ่งรีบบอกว่าผมไม่มีอำนาจนะครับคุณถามได้ผมยกตัวอย่างนะครับในยุคที่อาจารย์อเนกเป็นรัฐมนตรีอวอาจารย์อเนกก็เป็นคนเล็กคอมเมนต์ผมไปเรียนเมืองนอกเนี่ยครับผมวิจารณ์หมดไม่เป็นไรนะครับ อาจารย์อเนกเป็นคนเล็กคอมเมนต์ผมไปเรียนเมืองนอกท่านเคยเป็นรัฐมนตรีอวช่วงนั้นเนี่ยม็อบปี 63 แรงนะครับเลขาอาจารย์อเนกนะครับซึ่งปัจจุบันก็อยู่กลุ่มคุณทำงานคุณดวงฤทธิ์เนี่ยนะครับก็เคยทำหนังสือไปยังธรรมศาสตร์กับมหิดลว่าขอให้ตรวจสอบเรื่องที่อาจารย์ธรรมศาสตร์มหิดลไปทำเรื่องประกันตัวนักศึกษาที่โดนคดีที่ติดคุกว่าเอ๊ะทำไมธรรมศาสตร์กับมหิดลมีคนเอาตำแหน่งอาจารย์ไปประกันตัวนักศึกษามันยุคนั้นกระทรวงอวยังถามเรื่องแบบนี้ได้เลยครับเรื่องอาจารย์ประกันตัวนักศึกษาคุณยังถามได้นะครับแล้วไอ้นี่เรื่อง PDPA เรื่องคนของคุณรับเงินหรือไม่เนี่ยถ้าบอกว่าเปิดเผยไม่ได้เนี่ยไม่ใช่แล้ว รอครับ ยังไงก็สื่อสารไปถึงกระทรวงอวแล้วก็ท่านรองนายกใช่ไหมอาจารย์เชน ครับ ด้วยนะครับนะครับเดี๋ยวท่านติดตามกันต่อเรื่องนี้ ผมขออนุญาตไปต่อเพราะผมมีอีกหลากหลายประเด็นนะครับ ค่ะ มีคุณผู้ชมถามว่าตกลงเนี่ยคุณพาวุฒิเขาพูดว่าอย่างไร เขาอยากรู้คุณอยากรู้นะคุณปาวุฒิเขาบอกกับทีมงานผมว่าอย่างไร เดี๋ยวจะมาเฉลยกันนะครับคุณผู้ชม ครับ แต่ผมขอไปสัก 2-3 ประเด็นนะเพื่อให้มันจบ ได้ค่ะ สิ้นกระบวนการนะครับเอาอย่างนี้คลิปที่เป็นที่เป็นที่พูดถึงแล้วกันเป็นสุภาพสตรีคุณพี่ท่านหนึ่งนะฮะจี้ถามคุณเท้งนะครับเมื่อวานนี้นะครับพรรคประชาชนก็มีจัดฟอรัมนะเสวนาหัวข้อเกิดแก่เจ็บโกงนะหลังจากที่แกนนำพรรคพูดถึงปัญหาคอร์รัปชัน5 ประเภทบนเวทีเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็เปิดโอกาสให้กับผู้เข้าร่วมฟัง ได้มีโอกาสถามคำถามหรือแสดงความคิดเห็น ซึ่งมีคุณพี่ท่านหนึ่งเป็นคุณพี่ที่มาร่วมงานเนี่ยนะครับได้ยกมือและตั้งคำถามใส่พรรคประชาชนคำถามจากใจประชาชนคนนี้น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมไปฟังครับ คนประชาชนไทยส่วนใหญ่ยังเสียใจอยู่ ขอให้พรรคประชาชนรับทราบเรื่องนี้ด้วย คุณไม่รับผิดชอบเสียงของพี่เลย วันนี้มานั่งฟังตั้งแต่เช้ามาตั้งแต่8 โมงเลยเพราะตั้งใจมาก แล้วขอบคุณที่ทำโครงการดีๆ แต่สิ่งที่พี่ได้ยินมาเนี่ยพี่รู้สึกเหมือนกับ คุณไม่อยู่กับความเป็นจริงว่าคุณกำลังเผชิญกับโจร
พี่เสียใจนะคุณพูดแต่เรื่องบ่นน่ะคุณพูดเรื่องกิโยตินน่ะมันไม่ทัชมาที่คุณกำลังอยู่กับโจรแล้วโจรที่ไหนจะสร้างกฎหมายมาปราบโจรล่ะเขาเสียใจขนาดไหนกับพรรคที่เขารักแล้วทิ้งคะแนนของเขาให้โจรเอาอำนาจนั้นไปแล้วคุณมาพูดในสิ่งที่คุณไม่มีอำนาจแล้วคุณมาพูดพี่ฟังแล้วพี่บอกว่าคนไม่มีอำนาจพูดแล้วไงประชาชนไทยนี่คือประชาชนคนหนึ่งที่เขารักพรรคส้มรักพรรคประชาชนแล้วก็เป็นโหวตเตอร์ให้ถูกต้องไหมแล้วนี่คือความในใจของเขาเอาสั้นๆเลยคุณไอซ์คุณอยู่ในงานได้ถูกต้องไหมฮะค่ะพอได้ยินที่คุณพี่ท่านนี้พูดแล้วในใจของคุณไอซ์คิดยังไงก็ยินดีที่จะรับทั้งข้อติชมนะคะทั้งก้อนหินแล้วก็ดอกไม้แล้วก็ยินดีที่จะพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยจะฟีดแบ็กการทำงานหรือว่าการตัดสินใจของพรรคเรานะเพราะว่าพรรคเราเนี่ยจะยังมีจุดยืนเดิมหรือว่าเราจะเปลี่ยนไปหรือว่าจะยังไงเนี่ยพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็จะเป็นคนที่สะท้อนเราได้ดีที่สุดนะคะดังนั้นเนี่ยดิฉันก็น้อมรับทุกคำวิจารณ์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนแต่ก็อยากจะบอกว่าทุกการตัดสินใจของพวกเราเนี่ยนะคะทุกท่านจะเห็นได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีการตัดสินใจครั้งไหนที่พวกเราคิดบนฐานคะแนนเรียกว่าอะไรคะแนนเสียงว่าจะได้เพิ่มขึ้นไหมหรือว่าเราจะตัดสินใจเพื่อผลประโยชน์ของเราเองนะคะการตัดสินใจในครั้งนั้นดิฉันก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเราตัดสินใจเพื่อผลประโยชน์ของประเทศนี้จริงๆแล้วก็คาดหวังว่าเราจะมีโอกาสในการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้จริงๆแต่ว่าในที่สุดเนี่ยถึงที่สุดโอกาสนี้มันก็สูญเสียไปนะคะแล้วก็ในการเลือกตั้งเนี่ยดิฉันคิดว่าเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ได้สะท้อนออกมาแล้วว่าหลายๆท่านก็ลงโทษเราจริงๆว่าก็จากที่เคยสนับสนุนก็ไม่สนับสนุนอีกแล้วนะคะซึ่งดิฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องดีที่สุดแล้วที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะสนับสนุนพรรคการเมืองที่มีทิศทางหรือว่านโยบายแบบไหนหรือไม่นะคะเพราะว่าอำนาจสูงสุดเป็นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเราเชื่อแบบนั้นอยู่แล้วครับอาจารย์ศิโรจน์ครับมอง กลางจากข้างนอกเข้ามาประเด็นเรื่องของพรรคส้มโหวตให้กับสีน้ำเงินเนี่ยมันเป็นที่เราพูดกันมาหลายรอบแล้วตั้งแต่ช่วงยุคแรกๆที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นคำถามคำโตๆเหมือนกันจากคนที่เป็นโหวตเตอร์ของพรรคส้มว่าตกลงคุณทำอะไรกันแน่เนี่ยไอ้ตรงนี้แหละครับอาจารย์มองว่ามันจะหลอกหลอนและเป็นแผลเก่าที่มันจะถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นระยะแล้วตั้งคำถามกับพรรคส้มต่อจากนี้ไปหรือเปล่าครับก็คงมีนะครับก็คงจะเป็นต่อไปเรื่อยคือเรื่องนี้นะครับผมคิดว่ามันมีคน3กลุ่มที่สนใจเป็นพิเศษนะครับกลุ่มที่1ก็คือแฟนคลับพรรคประชาชนแบบไดฮาร์ดแบบเข้าเส้นเลยนะครับอย่างอาจจะเป็นอย่างคุณพี่ท่านสักครู่นี้ที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเลือกพรรคประชาชนแล้วพรรคประชาชนไปโหวตอนุทินเป็นนายกได้ยังไงนะครับซึ่งต้องย้ำว่าวันนั้นเนี่ยประเทศมีนายกให้เลือกแค่2คนนายกคนที่1คือนายกของคุณทักษิณนะครับชื่อคุณชัยเกษมซึ่งไม่เคยปรากฏตัวอะไรเลยนะครับจนกระทั่งวันสุดท้ายก่อนโหวตนายกถึงปรากฏตัวเป็นคลิปนะครับคนที่2ก็คือคุณอนุทินนะครับเพราะฉะนั้นก็ผมก็ไม่สามารถพูดได้ว่าพรรคไหนเป็นโจรมากกว่าใครนะครับไม่มีความสามารถในการพูดแต่ว่าวันนั้นนะครับทางเลือกมีแค่ไม่โหวตนายกของคุณทักษิณก็โหวตอนุทินนะครับกลุ่มที่2ที่จะชอบพูดเรื่องนี้เป็นพิเศษก็คือคนที่เป็นแฟนคลับพรรคเพื่อไทยนะครับที่จะชอบพูดเรื่องนี้ว่าเฮ้ยพรรคประชาชนเนี่ยเป็นคนโหวตให้อนุทินเป็นนายกนะครับเหตุผลที่พูดเรื่องนี้เป็นเพราะอะไรมีอยู่2ข้อที่1คือโกรธที่พรรคประชาชนเนี่ยไม่โหวตให้เพื่อไทยและชัยเกษมเป็นวันนั้นผมเชื่อว่าถ้าพรรคประชาชนโหวตให้ชัยเกษมเป็นนะครับแฟนคลับเพื่อไทยจะไม่ว่าอะไรพรรคประชาชนเลยนะครับเหตุผลที่ข้อที่2ก็คือการโจมตีพรรคประชาชนด้วยนี้จากในมุมบางพรรคเนี่ยนะครับเพื่อกลบเกลื่อนการที่พรรคตัวเองไปโหวตอนุทินเป็นนายกและร่วมรัฐบาลนั่นคือเหตุผลทางการเมืองข้อที่2นะครับกลุ่มที่3ที่จะพูดเรื่องนี้เยอะก็คือกลุ่มแฟนคลับพรรคสีน้ำเงินนะครับว่าที่ฉันได้เป็นรัฐบาลเนี่ยพอพรรคส้มมาโหวตฉันพรรคส้มมันโง่มันก็จะมีอยู่3กลุ่มนี่แหละครับที่ว่าแต่ผมว่าคนทั่วไปที่ไม่ใช่เป็นแฟนพรรคใดพรรคหนึ่งอย่างเข้าเส้นเนี่ยนะครับผมว่าเขาเลยเรื่องนี้ไปแล้วนะครับเพราะว่าในที่สุดเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แต่ละพรรคต้องรับผิดชอบกับคนเลือกพรรคตัวเองนะครับกับคนที่เป็นแฟนคลับพรรคแบบเข้มข้นของแต่ละพรรคตัวเองนะครับแต่ว่าผมว่ากลับมาเรื่องเดิมก่อนก็คือว่าในฐานะที่ผมตามเรื่องนี้มาเนี่ยผมก็พูดเหมือนเดิมนะครับวันนั้นเนี่ยทางเลือกของประเทศมีแค่คุณโหวตนายกของฝ่ายคุณทักษิณคือชัยเกษมซึ่งไม่เคยปรากฏตัวกับสังคมเลยกับโหวตอนุทินนะครับมันมีอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็สมมุติมีใครบอกว่าวันนั้นพรรคประชาชนผิดที่ไปโหวตอนุทินอย่างที่คุณพี่นั่นใช้คำว่าเป็นพรรคโจรนะครับผมก็ต้องถามว่าแล้วหลังปี69เราจะเรียกพรรคอื่นที่โหวตคนนี้เป็นนายกว่าพรรคอะไรนี่คือตรรกะ101ใช่ไหมในสุดประเทศมันต้องมีนายกเพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าผมเห็นด้วยกับ
การโหวตวันนั้นหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วย ครับ แต่ประเทศมันมีนายกได้แค่ 2 คนนะครับต้องกลับไปตรงนั้นก่อนว่าวันนั้นเนี่ย มี พรรคป แค่ ระ ส ชา อง ช คน น ที่เข้าเงื่อนไขในการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ใช่ ของประเทศ พรรค ไทย ประชาชนไม่มีแคนดิเดตนายก ครับ แคนดิเดตนายกของพรรคประชาชนวันนั้นคือศูนย์เท้งไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายกนะครับ ครับ เพราะพรรคประชาชนมาจากการยุบก้าวไกลแล้วแคนดิเดตของพรรคก้าวไกลคือพิธาถูกตัดสิทธิ์เมื่อเท้งรับช่วงก้าวไกลมาเป็นพรรคประชาชนพรรคประชาชนไม่มีแคนดิเดตนายก นี่คือกติกาการเมือง ครับ 101 นะครับถ้าเกิดใครบอกว่าเป็นแฟนคลับพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยหรือพรรคภูมิใจไทย คุณไม่เข้าใจเรื่องนี้ โอเค คุณไม่อ่านรัฐธรรมนูญแล้ว แต่มีบางคนหลายคนทักมานะฮะเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะป้าคนนี้พี่คนนี้เขาเป็นเพื่อไทยไม่ใช่เหรอเป็นเสื้อแดงไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไรอันนั้นเรื่องของแต่ละคน คือ เรื่องของ เรา แต่ละ ก็ คน เรา ไม่ ก็ เป็น ไม่ ไร รู้ว่าจริง ๆ ว่าเขาประกาศ เอาอ ตั ย่าว งนี้ แล้วเขาไปชูป้ายว่าเขาโหวตให้ใครเราแต่เขาพูดในที่ฟอรัมไงว่าเขาโหวตให้กับพรรคส้ม เวลาประชาชนจะถามพรรคการเมืองไหนอย่าไปดูว่าประชาชนที่ถามเขามีสีเสื้ออะไร เพราะว่า ใช่ ทุก เขามี พรรค สิทธิ์ การเมืองเนี่ยนะครับอยู่ได้ด้วยเงินภาษีประชาชนทุกสีเสื้อ ครับ เช่นสมมติผมถามพรรคเพื่อไทยก็ไม่ต้องมาพูดว่าผมโหวตเพื่อไทยหรือไม่เพราะว่า ครับ พรรคเพื่อไทยสสรัฐมนตรีก็อยู่ด้วยเงินผม ดังนั้นเวลาเราเห็นประชาชนถามพรรคการเมืองที่เราชอบเนี่ยอย่าไปตั้งป้อมว่าคนถามมันสีอะไร ครับ เพราะจะเป็นสีอะไรก็ตามเนี่ยพรรคการเมืองทุกพรรคอยู่ด้วยเงินของคนทุกสีเสื้อ ครับ รัฐมนตรีอยู่ด้วยเงินของทุกสีเสื้อสสอยู่ด้วยเงินของคนทุกสีเสื้อ ผู้ช่วยสสอยู่ด้วยเงินของคนทุกสีเสื้อ ฮะ การทำงานของพรรคการเมืองที่ได้งบมาจากสาธารณะ ก็อยู่ด้วยเงินจากทุกสีเสื้อ เพราะฉะนั้นคนทุกสีเสื้อมีสิทธิ์ถามทุกพรรคการเมือง ครับ อย่าแบ่งแยกประชาชนกัน ครับ ได้ครับ ขอบคุณนะฮะ คุณ C.H. James นะฮะ ที่โดเนทเข้ามาให้กับเรานะครับ โดเนทเข้ามา เดี๋ยวใช่ไหมเขาโดเนทเข้ามาใช่ไหม ขอบคุณนะฮะ ป้าเลือกเพื่อไทยไม่ใช่เหรอ แล้วไปถามพักส้มเพื่อ ขอบคุณนะครับ คุณ C.H. เลือก James อันนี้ พรรคไหน ไม่เป็นไร ก็ นี่คือเขาอุตส่าห์โดเนทเข้า ถาม มา ได้ครับ แล้วก็รู้สึกเข้า ผมเนี่ยถามทุ ข ก อบคุณ พรรค ครับ มา 20 ปีแล้วครับ ขอบคุณ พี่ ครับ ผมเป็นรัฐมนตรีผมยังถามเลยครับ ถามหมดนะครับ โอเค ตังเราครับถามได้ครับ และมีหลายคนที่พิมพ์คำว่า เทียนหมีมี่เข้ามา อาจจะเป็นมีมใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เทียนมี่มี่เทียนก็แปลว่าหวานมี่มี่ก็คือมาจากมี่เฟิงก็คือ หวานปานน้ำผึ้ง วานปาน ใช่ไหม น้ำผึ้งนะ อ่า เทียนมี่มี่ไหนพูดถึงเทียนมี่มี่แล้วคุณผู้ชมครับ ไปดูภารกิจของคุณอนุทินชาญวีรกูลนิดนึงนะฮะขั้นความตึงนิดนึงแล้วตึงเครียดนะส ทำไม บาย ทีมจะร้องเสียงมีมี่ผมฟังเหรอ เทียนมี่มี่เฮ้ยนี่เชียวแต่เทียนมี่มี่ไม่เอาไม่เอา ผมก็ร้องได้นะ เอางี้นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีไปเยือนจีนนะ ครั ฮะ บ ก่อนที่ท่านจะกลับมาท่านกลับมาแล้วนะครับ ก็คือไปหารือกับนายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคุณผู้ชมครับนายหลี่เฉียงนะซึ่งท่านนายกก็ได้เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวัน กับคณะผู้แทนไทยท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเอง โดยในช่วงหนึ่งของการเลี้ยงนะครับ ท่านนายกอนุทินก็ได้ร้องเพลงเถียนมี่มี่นะครับ หลังจากท่านนายกร้องเพลงนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเลยนะฮะคุณผู้ชม เพราะเพลงนี้เขาบอกว่าเคยเป็นเพลงต้องห้ามของประเทศจีน อย่างล่าสุดเองนะครับ ทูตรัฐเจ้าของเพจทูตนอกแถวก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม และมีโพสต์นะฮะเขียนบอกว่าเชยมากครับ พร้อมกับอธิบายบอกว่าไต้หวันก็เหมือนหนามยอกอกของจีน และทางการจีนเขาแอนตี้เพลงของไต้หวัน โดยเฉพาะเพลงที่เขามองว่ามีส่วนสนับสนุนเอกราชของไต้หวัน การที่ผู้นำไทยเอาไปร้องในทางการงานทางการของจีน มันก็แสดงถึงความอ่อนด้อยความรู้ โดยเฉพาะทางการเมืองระหว่างประเทศ ทีมงานที่ไปด้วยไม่มีใครมีความรู้แค่นี้เลยหรือไง ถ้าเอาความเป็นจริงคุณผู้ชมฮะท่านนายกไปประเทศไหนก็จะมีการไปแสดงความสามารถทางด้านดนตรีอยู่บ่อยครั้ง ส่วนครั้งนี้เถียนมี่มี่คนที่ทำให้เพลงนี้ดังขึ้นมาแน่นอนก็คือเทเรซาเติ้งหรือว่าเติ้งลี่จิน ใช่ครับ ซึ่งเติ้งลี่จินก็เสียชีวิตที่เมืองไทยเนาะ ใช่ที่ ที่เชียงใหม่ ใช่ ถ้าจำไม่ผิดเมื่อประมาณ20 ปีก่อนนะ ใช่ 20กว่าปีก่อน ใช่ นะครับ ใช่ ซึ่งเติ้งลี่จินคนนี้นะฮะก็มีช่วงหนึ่งแหละนะที่เป็นเสียงของความเป็นจีน เสียงของความเป็นจีนใช่ ใช่ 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 เอางี้เดี๋ยวไปฟังเสียงของความเป็นจีนของท่านนายกหน่อยไหม โอ้ ฟังครับ สู้เติ้งเล่จินได้ไหมฮะ ลองดูฮะ 大
在哪里见过你ครับ ผมนึกถึงหนังปีเตอร์ชานนะที่มี ตอนพีเตอร์ชานนี่คือเขาอยู่ มีใคร ไทย นะ เขากำกับไทยนะ จางมันอี้อ่ะ จางมันอี้ กับลีออนไลอ่ะลีออนไลชื่อจีนชื่ออะไรนะ นี่แบบไอ้ ลีออนไลอ่ะลีหมิง ลีมิง ไม่เคยดูใช่ไหมโอ้โหคลาสสิกคุณพลาดแล้ว ผมรู้จักแต่หนังยุค Comrade Almost a Love Story เฮ้ยหนังดี หนังดีต้องลองไปดูนะ Comrade Almost คลาสสิก Almost คลาสสิก ใช่ใช่ใช่ แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับ ถามจริงเหอะ อันนี้คือไม่รู้ประเพณีปฏิบัติหรือว่า เบื้องหลังเบื้องลึกทางการเมืองจริงเหรออาจารย์ศิโรจน์มองไง อย่างทูตรัฐพูด คุณเอาอย่างนี้เดี๋ยวเรื่องทูตรัฐไว้ที่หลัง แต่คุณทินเนี่ยทูตรัฐก็บอกว่าคุณอนุทินไม่รู้เรื่องนะครับแล้วก็บอกว่าจีนจะหงุดหงิดเนี่ยคุณอนุทินเห็นคนจีนในงานที่นั่งข้างคุณอนุทินมีใครหงุดหงิดอย่างทูตรัฐจากพรรคเพื่อไทยพูดไหมคนจีนที่นั่งอยู่ในงานทั้งนั้นใช่ไหมที่ตบมือตอนคุณอนุทินร้องตั้งแต่หัวโต๊ะบนจนหางโต๊ะเนี่ยคนจีนตัวแทนรัฐบาลจีนทั้งนั้นใช่ไหมถ้าตัวแทนจีนตบมือนะครับตัวแทนรัฐบาลจีนปรบมือกันหมดเนี่ยก็แปลว่าสิ่งที่ทูตรัฐนะครับซึ่งเคยเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยพูดเนี่ยก็ไม่ตรงความจริงแล้ว เพราะตัวแทนรัฐบาลจีนที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยน่าจะเข้าใจความเป็นจีนมากกว่าทูตรัฐผู้ช่วยรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยเข้าใจความเป็นจีนนะครับแล้วก็โอเคแน่นอนนะครับคือการที่เติ้งลี่จินเป็นนักร้องไต้หวันนะครับแล้วจีนกับไต้หวันมีปัญหากันเนี่ยไม่ใช่เรื่องสลับซับซ้อนหรอกนะครับคนเรียนปริญญาตรีทุกคนรู้ คนเรียนรัฐศาสตร์ทุกคนรู้นะครับไม่ต้องมีใครมาบอกหรอกว่าเฮ้ยนายกโง่หรือเปล่าไม่รู้ว่าเติ้งลี่จินเป็นนักร้องไต้หวันแล้วจีนไม่ถูกกับไต้หวันไอ้นี่ใครๆเขาก็รู้นะครับแต่ผมว่าณวันนี้คือเรื่องไต้หวันกับจีนในฐานรัฐชาติก็เรื่องหนึ่งนะครับแต่ผมว่าเติ้งลี่จินนะครับหรือว่าเพลงเถียนหมีมี่เนี่ยมันคือตัวแทนความเป็นจีนในยุคนี้ไปแล้วไงแล้วมันเป็นตัวแทนความเป็นจีนที่มันคอนเน็กคนจีนโดยไม่จำกัดเรื่องเชื้อชาตินะคุณจะเป็นจีนฮ่องกงคุณจะเป็นจีนไต้หวันคุณจะเป็นจีนสิงคโปร์ตึ้งเล่จีนคือสิ่งที่คอนเน็กความเป็นจีนผมถึงพูดถึงหนัง Almost a Love Story ไงว่าลีอองไลนะครับลีหมิงเจิ้งจางมั่นอี้เนี่ยครับเป็นคนจีนจากแผ่นดินใหญ่หนีจากจีนแผ่นดินใหญ่มาอยู่ฮ่องกงช่วงที่ฮ่องกงจะถูกเอาจากอังกฤษคืนไปจีนแผ่นดินใหญ่นะครับแล้วก็เรื่องบนเป็น10 ปีจนกระทั่ง2คนได้ไปเจอกันที่แมนฮัตตันจากจีนแผ่นดินใหญ่มาฮ่องกงไปแมนฮัตตันแต่เพลงเติ้งลี่จิงนะครับมันกลายเป็นสิ่งที่คอนเน็กตัวละครที่เป็นจีน3 ประเทศเอาไว้ขอบคุณอาจารย์ศิโรจน์ที่พูดประเด็นนี้เดี๋ยวผมจะแค่เสริมนิดหน่อยแล้วเราจะได้ไปต่อนะฮะคุณผู้ชมครับผมไม่แน่ใจว่าคุณไอซ์มีความคิดเห็นประเด็นนี้นะว่าตอนนี้คุณท่านนายกนี่ไปแต่ละประเทศก็คือใช้ความเสน่ห์ของตัวเองแหละในการคอนเน็กผ่านดนตรีเพราะดนตรี ขอ มันเป็น ตำหนินิดนึงหน่อยได้ไหมขอตำหนิคุณอนุทินก่อนแล้วกันร้องไม่ดีเลย โอเค อย่าร้องเลยนะครับถ้าคุณอนุทินอยากปรับปรุงเนี่ยผมแนะนำไปฟังเวอร์ชันของลีหมิงซึ่งเป็นผู้ชายร้องแล้วเสียงทุ้มกว่าซึ่งดิฉันคิดว่าจริงๆแล้วประเด็นเรื่องนี้เนี่ยก็คือว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้ไปคนเดียวนะคะไปกันทั้งคณะเลยมีท่านรองนายกหลายคนไปมีท่านเอกนิติเท่าที่เห็นก็คือมีท่านสุปจีแล้วก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรท่านสุริยะด้วยนะคะสิ่งที่เราควรตั้งคำถามกันเนี่ยคือว่าไปแล้วประเทศไทยได้อะไรกลับมา2 ครั้งแล้วนะคะที่ท่านนายกเนี่ยไปเยือนต่างประเทศแล้วเราเห็นแค่ว่ามีแค่การแสดงความสามารถแสดงศักยภาพด้านดนตรียกตัวอย่างเช่นเราไปเวียดนามเนี่ยนะคะกลับกลายเป็นว่าภาพที่ออกมาเนี่ยมีแค่ท่านนายกไปเล่นเครื่องดนตรีแล้วก็ไปจีนรอบนี้เนี่ยสิ่งที่ได้กลับมาก็คือว่าท่านรัฐมนตรีไปร้องเพลงดังนั้นที่ฉันคิดว่าสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนอยากรู้ตั้งแต่การไปเวียดนามแล้ว1คือท่านได้ไปเรียนรู้หรือว่าท่านได้เอาอะไรที่เวียดนามเนี่ยกลับมาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบ้างหรือว่าเราพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกันได้อย่างไรยกตัวอย่างเช่นประเทศเวียดนามเนี่ยรอบแล้วที่ท่านไปเนี่ยนะคะประเทศเวียดนามเป็นประเทศหนึ่งที่เรียกได้ว่าพยายามที่จะดีดตัวเองจากประเทศที่มีรายได้ต่ำเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยแล้วเขาก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องอย่างก้าวกระโดดมีการปฏิรูปรัฐมีการลดขนาดรัฐราชการมีการยุบควบรวมกระทรวงต่างๆคือถ้ารัฐมนตรีไปแล้วเนี่ยได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้หรือว่ามีความร่วมมือความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยเกิดขึ้นอะไรให้ประเทศไทยได้ประโยชน์บ้างอันนี้ดิฉันคิดว่าเป็นสิ่งที่ต้องสื่อสารอย่างไปจีนรอบนี้เนี่ยได้มา 70,000 ล้านไงได้มา 70,000 ล้านจากจีนไง4 Big Tech เสี่ยวหมี่ดังนั้นเนี่ยฉันคิดว่าสื่อสารเรื่องนี้ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบให้มันหนักแน่นกว่าเนื้อหาที่ว่าท่านไปร้องเพลงอะไรแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ดิฉันคิดว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนภาคเหนือกำลังตั้งตารอดูว่าเมื่อไหร่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเอ่ยปากคุยกับประเทศจีนสักทีคือเรื่องของสารพิษแม่น้ำกกตอนนี้เนี่ย
พ่อแม่พี่น้องประชาชนภาคเหนือนะคะทั้งภาคเลยที่แม่น้ำกกเนี่ยมันไหลผ่านและสุดท้ายเนี่ยมันก็จะไหลไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ไปกระทบกับภาคอื่นด้วยเขารออยู่ว่าเมื่อไหร่ปัญหานี้เนี่ยจะถูกแก้ไขอย่างจริงจังสักทีเรื่องนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ได้ยินนะคะจากการไปเยือนจริงครั้งนี้ดิฉันคิดว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาก็คงรับได้แหละที่ท่านไปเล่นเครื่องดนตรีหรือว่าไปร้องเพลงนะคะแต่ว่าสิ่งที่เขาอยากจะรู้มากกว่าก็คือว่าท่านไปเยือนแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้งบประมาณทีละหลายร้อยล้านนะคะท่านบินเนี่ยเฟิร์สคลาสแน่นอนแล้วก็ยกกันไปทั้งคณะขนาดนี้เนี่ยประเทศไทยได้อะไรกลับมาดิฉันคิดว่าอันนั้นเป็นเมสเสจที่เราควรจะต้องให้น้ำหนักกันมากกว่าทางจีนบอกนะว่าชื่นชมนะว่าเนี่ยจะมาลงทุนที่ประเทศไทยเนื่องจากว่าเรื่องของใต้โต๊ะไม่มีแล้วไม่ต้องมีค่าน้ำร้อนน้ำชาเหมือนแต่ก่อนแล้วดิฉันก็เห็นข่าวนี้เหมือนกันว่าก็เลยดึงมาได้4บริษัทนะนิดเดียวสั้นๆจีนสั้นๆนะชังอันออโตโมบิลนะครับแล้วก็อินโนไลท์ซึ่งเป็นชื่อเทคโนโลยีเบอร์ 1ของด้านอุปกรณ์ส่งข้อมูลทางแสงนะฮะนวัตกรรมประมวลผลข้อมูล AI ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือOptolink เทคโนโลยีเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่อันดับ 2 ของโลกในอุตสาหกรรมอุปกรณ์ส่งข้อมูลทางแสงเช่นเดียวกันแล้วก็ยังมี Xiaomi Corporation ก็ Big Tech นะฮะที่ครองส่วนแบ่งตลาดสมาร์ทโฟนอันดับ 3 ในประเทศไทยเลยทีเดียว 70,000 ล้านบาทที่จะถูกนำมาที่ประเทศไทยแต่คุณไอซ์พูดก็มีเหตุมีผลขอนิดนึงได้ไหมครับเชิญครับคือมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะย้ำหน่อยเพราะว่าคือวันนี้เราเห็นคุณอนุทินไปนะครับแล้วก็โชว์ตัวเลข4บริษัทยักษ์ใหญ่มาพร้อมกับเม็ดเงิน 70,000 ล้านแต่ว่าผมอยากจะเห็นรัฐบาลโฟกัส2เรื่องนะครับ1ช่วยอธิบายว่าจะมีการจ้างงานจาก4บริษัทเนี่ยเท่าไหร่เพราะว่าเข้าใจว่า2บริษัทที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นการทำเรื่อง AI เพราะฉะนั้นจะเป็นการใช้ที่มันเป็นออโตเมชันเยอะเป็นโรบอทไทป์คือเป็นการผลิตแบบอัตโนมัติเยอะนะครับซึ่งเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้ามันไม่มีการจ้างงานเนี่ยคนไทยอาจจะไม่ได้อะไรเท่าไหร่นับได้เงินเข้าประเทศได้4บริษัทแต่ว่าการจ้างงานไม่เกิดเมื่อการจ้างงานไม่เกิดเงินจากจีนไม่ไหลไปคนไทยข้อ2นะครับผมอยากเห็นรัฐบาลกำชับเพราะว่ามีการพูดคุณเอกนิติพูดว่าการที่จีนมาลงทุนรอบนี้จะเหมือนกับการที่ญี่ปุ่นเคยมาลงทุนในไทยเมื่อปี 80 นะครับความแตกต่างมีอยู่อย่างนึงคือการที่ญี่ปุ่นมาลงทุนในไทยช่วงปี 80 เนี่ยมันทำให้เกิดซัพพลายเชนเกิดผู้ประกอบการจำนวนมากอย่างเช่นตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจไทยซัมมิตเกิดขึ้นรอบนี้แต่รอบนี้ผมอยากให้รัฐบาลทำให้มันมีความมั่นใจได้มากว่า4ธุรกิจที่จะมาเนี่ยจะนำไปสู่การเกิดซัพพลายเชนคนไทยหรือไม่อย่างนั้นเราก็จะเป็นประเทศที่เป็นที่ตั้งนะครับแล้วก็เป็นที่ประกอบกิจการเพื่อส่งออกในนามโควต้าของประเทศไทยหรือที่เขาเรียกว่าสวมรอยโควต้าประเทศอันนี้ท่านนายกต้องตอบให้ชัดนะครับแต่ที่แน่ๆ 70,000 ล้านบาทมาถ้ามาแล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรนี่คือคำถามที่ไม่ใช่เฉพาะ2ท่านนี้นะฮะเมื่อวานนี้คุณติ่งมาริการวมถึงคุณตู่จตุพรก็พูดเช่นเดียวกันว่าประเทศไทยต้องได้ประโยชน์ส่วนจะได้ประโยชน์อะไรเป็นหน้าที่ของทางด้านของรัฐบาลที่จะต้องมาอธิบายนะครับแต่ขอเพิ่มเติมนิดนึงเรื่องของเถียมีมี่นะครับก็คือขับร้องที่โด่งดังโดยคุณเติ้งลี่จินนะครับซึ่งคุณเติ้งลี่จินคุณผู้ชมครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีสัก 1908 ยุค 80 น่ะแน่นอนแหละก็อาจจะมีเรื่องของการเมืองนะที่ค่อนข้างแรงแต่ทุกวันนี้เติ้งลี่จินถูกขนานนามนะฮะว่าเป็นไอคอนของคนจีนแล้ว CCTV ก็คือเป็นสเตทที่ทำโทรทัศน์ของจีนนะครับเพิ่งยกย่องเติ้งลี่จินเป็นระยะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ท่านนายกร้องเพลงนี่คือนี่ผมเช็คกับเพื่อนคนจีนเลยนะผมถามไปที่จีนนะให้ตกลง คุณรู้ไหมมันมีเรื่องนี้ขึ้นแล้วคนจีนรู้สึกยังไงกับที่ท่านนายกไทยเนี่ยไปร้องเพลงเทียนหมี่มี่ต่อหน้านายกของจีนน่ะเขาบอกคนจีนคือแฮปปี้เพราะว่าอะไรเพราะว่านี่คือเป็นการบ่งบอกเข้าใจถึงวัฒนธรรมของจีนซะด้วยซ้ำกลับกันผมไม่ได้จะ discredit ท่านทูตรัฐนะแต่กำลังจะบอกว่านี่คือเอฟเฟกต์ที่มันเกิดขึ้นและสามารถที่จะไปตรวจสอบได้ว่าคนจีนเองนะครับเขามองเติ้งลี่จินอย่างไรเขาภูมิใจนะฮะแล้วกลายเป็นไอคอนิกอย่างที่อาจารย์ศิโรจน์พูดเลยเชื่อมต่อคนจีนทั่วโลกเลยกับเพลงนะครับขอบคุณมากครับเรื่องนี้เอาแหละคุณผู้ชมที่รอฟังอยู่นะครับว่าคุณภาวุฒิพูดไว้อย่างไรกับทีมงานของเราหลังจากที่ทีมงานของเราน้องโบเนี่ยโทรหาทุกวัน โทรวันพวกเป็น10สายไม่รับสักทีแล้วเขารับตอนใครโทรโบนี่แหละนึกว่ารับตอนจูโทรสุดท้ายจูไม่มีใครรับหรอกคนเนี้ยสุดท้ายรับแล้วเขาให้ข้อมูลมาซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าสนใจก่อนที่ผมจะไปเผยว่าคุณป้อมภาวุฒิพูดไว้อย่างไรผมรอคุณชั่วโมงครึ่งแล้วนะเนี่ยคุณจะดึงถึงเมื่อไหร่เนี่ยนี่แหละใกล้แล้วจะเฉลยแล้วมีจริงใช่ไหมโบมีจริงใช่ไหมมีจริงรอตั้งแต่3 โมงครึ่งคุณป้อมภาวุฒิจริงเขาพูดจริงแต่ผมขอมอบของก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเฉลยว่าคุณป้อมภาวุฒิพูดอะไรแล้วเดี๋ยวมันจะลิงก์กับ AI Pass ยังไม่จบนะเพราะยังติดนิดนึงกับคุณไอซ์ถ้าไม่มีผมจัดหนักคุณยิ่งกว่ามาริกาจัดหนักไอซ์เลยนะ ผมทนมา2 ชั่วโมงแล้วนะ
อยากรู้ไง บอกเขาหน่ ผ อย มเริ่มมีอารมณ์แล้วนะคุณทินทนไม่ไหวแล้ว ใช่ถอดเลยอาจารย์ ถอดแล้ว ผมมอบมาให้ก่อน ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมครับ นี่ โอเค คือ ครับ เม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ ขอบ ไบ คุณ บา มาก ซิน ครับ จากเกรเตอร์ฟาร์มามี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับ เม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาว เม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกัน และกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆครับน้องโบเมื่อกี้ที่พูดอะไรเกี่ยวกับอาจารย์สีโรจน์นะผมแซวอะไรอ๋อตอนเข้ามาใช่ไหมก็แต่ตอนนี้มันหงุดหงิดแล้วไงไม่คือตอนนี้หงุดหงิดทินแล้ว อ้าวอาจารย์ตอนเข้า ผม มา เริ่มรำ ใหม่ คาญ ๆยังไม่เข้ารายการโอ้โหแบบ ไม่ มา ตอน เฮ้ยวันดีทินกันดอนอะไร ไม่ตอนนี้ผมรำคาญพิธีกรนะครับ โอเค ก็ควรจะรำคาญ คุณป้อมพาวุฒิพูดว่ามอบให้ก่อนนะครับขอบคุณครับ ดึงไม่จบ นี่นะฮะ ครับผม ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับแต่ขออนุญาตแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศ อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถนะฮะคุณนายไม่ต้องห่วงครับไม่ถึง 3,000 บาท ทั้งหมดนี้ อันนี้ ขอบคุณครับ ขออนุญาตไปต่อจากอ้วยอันโอสถมาที่อันนี้คือของดีจากรสหนึ่งคุณผู้ชมครับนี่คือผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับคุณผู้ชมมีให้เลือกหลากหลายรสชาติปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจต้องรสหนึ่งนัมเบอร์วันปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับโปรโมชั่นพิเศษ1แถม1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายนะครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับวางนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับรสหนึ่งครับอยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆนะครับ AI Pass เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะ ค่ะ จาก TH AI Password เป็น AI Pass นะคุณผู้ชมครับ ซึ่งยังมีข้อมูลบางอย่างนี่คุณไอซ์เขาทำข้อมูลมาเลยนะ เพราะว่าคุณไอซ์โทษนะฮะ คุณได้ดูตอนที่คุณพาขวัญมา ได้ดูค่ะ ได้ดู แล้วก็มีหลายอย่างที่คุณคิดว่า เฮ้ย มัน จ อาจ ริงๆ จะ ต้อง ยัง ตอบ ไม่ โต้ดิฉันรอเวลาอยู่ว่าจังหวะจะกลับมาเมื่อไหร่ซึ่งดิฉันคิดว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดี โอเค เดี๋ยวมาพูดคุยกันคุณผู้ชม นี่ครับ เติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนนะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อย เติมนมก็อร่อยลงตัวนะครับ ทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนหอมเข้มขมไม่เปรี้ยว ในราคาคุ้มค่าเพียง 129 บาทได้มากถึง 165 กรัมนะครับ สุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับมอบให้ท่านละ1 ซองนะครับถูกต้องนะครับมีคุณผู้ชมบอกว่าพาวุฒิพูดบอกให้ขายของก่อน ถูกต้องครับ เพราะห้องน้ำที่ดีสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีนะครับแอปซิโรโนนะครับผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชาย ที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหาร และทุกครัวเรือนนะครับมีให้เลือกใช้ทั้งแบบแผ่นชีตแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับคุณผู้ชมเรามาสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำด้วยแอป Zirono นะครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ Thailand Postmart.com นะครับร้านชื่อว่า Thai Detergent Shop Thai Detergent Shop นะครับนี่คือแอป Zirono นะครับขอบคุณมากๆครับแอปครับอยู่เคียงข้างถกไม่เถียงมอบให้กับแขกรับเชิญของเราทั้ง2ท่านนะครับท่านละ2 ซองแบบนี้เอาไปใช้ที่บ้านนะฮะทำให้ห้องน้ำของท่านมีระดับขึ้นมาทันทีนะคุณไอซ์ ขอบคุณ อาจารย์ ขอบคุณครับ รอบนี้ของแจกเยอะมากเลยนะ ใช่ครับ นี่แหละขอบคุณครับ แต่ราคารวมกันไม่ถึง 3,000 บาท ได้ค่ะ นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ อีกอันเดียวสั้นๆ คุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาครับเพราะคุณไอซ์เห็นอาจารย์ศิโรจน์เห็น ครับ ผมเห็นนะครับคุณผู้ชม นี่คือนวัตกรรมใหม่ครับ Brain Tech Tri Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4 หน้าจอในเวลาเดียวกัน 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันครับ ด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อแสนง่ายนะครับ เพียงเสียบสาย USB Type C ครับ ก็พร้อมใช้งานได้ทันที และน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวก ถ้าท่านสนใจนะครับ กดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital ใน Facebook นะฮะ Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อให้ใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยครับ ขอบคุณมากๆครับ เอาละขอบคุณผู้สนับสนุนนะฮะที่ทำให้ถกไม่เถียงยังอยู่เคียงข้าง คุณผู้ชม
ครับ ถูกต้องฮะรายการสปอนเซอร์เยอะที่สุดในประเทศจริง ครั ห บ รือเปล่าผมไม่รู้แต่ว่าขอบคุณฮะที่ยังอยู่กับเราขอบ แล้ว คุณมากครับ ป้อมพาวุฒิเมื่อไหร่จะมาครับ คุณป้อมพาวุฒิ ผมไม่ลืมนะครับ ผมทวงแล้วนะครับ เอาเลยใช่ไหม 17:15 แล้วครับคุณทิน โอเค รายการคุณไม่เกิน 17:30 คุณจะเล่าเรื่องนี้กี่นาที ผมรอป้อมพาวุฒิมาชั่วโมงครึ่งคุณจะเล่าเรื่องป้อมพาวุฒิกี่นาที เอาอย่างนี้ ลิงก์กับคุณป้อมพาวุฒิต้องคุณไอซ์อาจารย์รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเล่าแน่นอนคุณป้อมพาวุฒิ ยังไม่เข้าอีก โบส่งไลน์มา ไม่รอพิธีกรแล้ว เดี๋ยวผมจะ โบส่ง เข้าแต่จริง ๆ มันต้องลิงก์กับคุณไอซ์ โอเค เพราะว่าคุณไอซ์ต้องเล่าก่อนนิดนึงว่าโอเคคุณพาขวัญมา เราพูดถึงเรื่องของค่าโฆษณาที่บอกว่าในจอร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี่ย900,000 บาท ซึ่งคุณไอซ์มาตรวจสอบแล้วจริงๆราคา 900,000 บาท ตามสเปคตามเงื่อนไขเนี่ยมันทำไม่ได้ มันจะแพงเกินใช่ไหมฮะ คือเอาสไลด์ เอาสไลด์ขึ้นมาหน้าหนึ่ง ก็ได้ นิดนึง คือ นิดนึง ต่อจากเมื่อกี้เนาะที่คุณพาขวัญบอกว่าใครก็ตามที่เป็นคนธรรมดาเนี่ยอยากจะประมูลโครงการนี้นะคะ ก็สามารถที่จะยื่นใบเสนอราคาไปที่บริษัทได้ ครับ ดิฉันท้านะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนหรือว่าคนที่ทำธุรกิจก็ได้นะคะจะเป็นคุณทินหรือเป็นอาจารย์ศรีโรจน์ ครับ ลองไปหานะคะ TOR ทั้ง 3 ข้อเนี้ยแล้วท่านลองไปดูไปพยายามอย่างสุดความสามารถเลยว่าทำแล้วมันได้ 900,000 ไหมดิฉันจะบอกเลยว่า ไม่มีใครในประเทศนี้ที่จะทำตามข้อเสนอนี้ได้ในราคา 900,000 บาท อันนี้คือคุณแม็กธีรชาติก่อตระกูลนะคะไปรวบรวมมาว่า ถ้าสมมติว่ายื่นใบเสนอราคาไปเนี่ยแล้วก็เอาทุกๆเรียกว่าอะไรใบเสนอราคามารวมกันเนี่ยมูลค่าอย่างต่ำที่สุดนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 9 ล้าน ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนก็จะบอกว่าเอ๊ะแล้วมันมีปัญหาอะไรถ้าสมมติว่ามูลค่า 9 ล้าน แต่เขาทำได้ในราคา 900,000 อันนี้แหละค่ะเป็นปัญหาหนักมากทีเดียว เพราะนั่นแปลว่าถ้าอาจารย์ศรีโรจน์ถ้าคุณทินอยากจะเข้ามาประมูลโครงการนี้นะคะคุณไม่สามารถที่จะทำได้ในราคา 900,000 คุณต้องจ่าย10 ล้านแต่คนที่จะทำได้ในราคา 900,000 คือใคร คือคนที่ครอบครองสัมปทาน คือคนที่ครอบครองจอตามข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ซึ่งเนี่ยแหละคือสิ่งที่เรานะคะตั้งข้อสังเกตมาตลอด ในกรรมาธิการเนี่ยดิฉันก็ได้ถามตัวแทนจากกระทรวงดีซึ่งดิฉันต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะคะเพราะว่าคุณธีรวุฒิที่มาชี้แจงแทนท่านปลัดเนี่ย ก็ตอนที่มาชี้แจงในกรรมาธิการครั้งแรกนะคะเป็นเพียงหัวหน้าคณะ TOR ซึ่งก็เป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับโครงการนี้ หลังจากที่โครงการนี้ถูกลอนช์ออกมานะคะได้เลื่อนขั้นไปเป็นผู้ตรวจการราชการของกระทรวงดีซึ่งเป็นการเลื่อนตำแหน่งนอกฤดูกาลซึ่งจริงเวลาที่จะแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยมันจะต้องไปเดือนกันยายนนะคะแต่ว่าดิฉันเนี่ยตั้งคำถามว่าสิ่งนี้เนี่ย เป็นการมอบรางวัลให้กับใครที่มาช่วยผลักดันโครงการ THAI Passport หรือไม่ แล้วเขาก็มาตอบแทนซึ่งท่าทีของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงวันแรกที่มาให้เรียกว่าอะไรเรียกมาให้ข้อมูลในกรรมาธิการเนี่ยเขาตอบดีมากนะคะดีแบบดิฉันเนี่ยได้ข้อมูลจากเขาเนี่ยเยอะมากทีเดียวไม่ว่าจะเป็นโครงการนี้ใหญ่ที่สุดตั้งแต่มีกองทุนดีมามีการไปตัดโครงการอื่นๆของรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อเอาเงินมาโปะโครงการนี้แล้วก็มีความพยายามที่จะใช้กำลังภายในต่างๆทำให้เงินก้อนนี้เนี่ยมันใหญ่ที่สุดและบอกถึงขนาดว่าถ้ามีเงินมากกว่านี้ก็จะทำโครงการที่มันใหญ่กว่านี้แต่พอครั้งนี้นะคะท่านบอกว่า 900,000 บาทเนี่ยถ้าเขาทำไม่ได้ตามที่สัญญาไว้ถ้าเขาทำแล้วมันได้ราคาอื่นเนี่ยก็ไม่เป็นไรนี่เขาทำในของที่ราคาแพงแต่ว่าได้ราคาถูกหรือถ้าทำไม่ได้ก็ปรับดิฉันจะบอกว่าทุกท่านตั้งสตินะคะการมีสิ่งนี้อยู่ในสเปคแปลว่าคนที่จะเข้าโครงการนี้ได้เนี่ยอันดับแรกเลยคุณต้องทำตามสเปคนี้ได้ก่อนดังนั้นเนี่ยคนที่ไม่สามารถทำตามสเปคนี้ได้หรือไม่สามารถหาสิ่งนี้มาเพื่อทำโครงการนี้ได้เนี่ยเขาตกไปตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าร่วมประมูลแล้วดังนั้นท่านจะบอกว่าถ้าทำไม่ได้ก็แค่ปรับมันไม่ได้ไงคะท่านพูดเหมือนว่ามันเป็นเรื่องเล็กแต่จริงๆแล้วเรื่องนี้มันไม่เล็กเลยเพราะว่าถ้าคุณทำตามสเปคนี้ไม่ได้ตั้งแต่แรกอ่ะคุณเข้าประมูลโครงการนี้ไม่ได้ตั้งแต่แรกและดิฉันจะให้ทุกท่านเนี่ย ลองคิดตามนะคะว่าเมื่อกี้ที่ฉันบอกแล้วในส่วนของ AI เนี่ยเขาบอกเลยว่าต้องเป็น AI ระดับโลก8ตัวเป็นอย่างต่ำแล้วเขาก็ระบุชื่อมาเลยว่ามี AI ตัวอะไรบ้างแต่อันเนี้ยเขาบอกเหมือนกันว่าจะต้องเป็นท็อป5 Channel ของประเทศนี้เพราะฉะนั้นคุณบอกว่าจะต้องมีรายชื่อของท็อป5 Channel ถูกต้องไม่งั้นเนี่ยคุณจะตรวจแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นท็อป5จริงๆหรือไม่จริงซึ่งดิฉันเนี่ยได้มีโอกาสเห็นนะคะได้มีโอกาสเห็นไอ้ข้อเสนอเชิงเทคนิคเนี้ยในทางลับแล้วสิ่งที่เขา
ทำมาก็คือเหมือนเขาไปถ่ายป้ายในเซเว่นถ่ายป้ายบิลบอร์ดแล้วก็บอกว่าฉันจะติดตรงนี้ฉันจะติดตรงนี้ดิฉันถามกลับไปว่าคุณไปถ่ายป้ายในเซเว่นมาเนี่ยคุณมีสัญญากับเซเว่นไหมว่าเขาจะให้คุณใช้ป้ายนี้เขาบอกว่าก็ไม่ต้องมีก็ได้ถ้าทำไม่ได้สุดท้ายก็แค่ปรับอันเนี้ยดิฉันก็เลยบอกว่าท่านพูดช่วยแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าถ้าคนท่านบอกว่าถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็แค่ปรับแต่คนที่ทำไม่ได้ตั้งแต่ก่อนเริ่มประมูลโครงการนี้เนี่ยเขาไม่สามารถที่เข้ามาร่วมประมูลโครงการได้ตั้งแต่แรกด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ว่าจะเป็นคุณพาขวัญหรือคนในกระทรวงดีเองพยายามที่จะ ลดทอนให้มันดูเหมือนเป็นการเรียกว่าอะไรอ่ะคุณคิดมากไปเองของถูกก็ดีแล้วนี่คือมันไม่ใช่ค่ะก็ที่เขาทำได้ถูกขนาดนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขามีแต้มต่อในการแข่งขันที่เขารู้สิ่งต่างๆในโครงการได้ดีละเอียดขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่าเขารู้มาก่อนหน้าที่โครงการเนี่ยมันจะมีซะอีกดังนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เราตั้งคำถามกันมาตลอดนะคะดังนั้นเวลาที่ทุกท่านฟังอะไรแล้วมันรู้สึกแบบ9 แสนไม่ได้เยอะนี่มันไม่ได้แปลว่า9 แสนเยอะหรือน้อยแต่นี่คือสิ่งที่ล็อกไว้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะงั้นนิดนึงก่อนที่จะไปฟัง ความคิดเห็นอาจารย์ศิรวรผมถามตรงนี้เลยนะครับไอ้เรื่องเนี่ยที่คุณที่จับมาที่กำลังตั้งข้อสังเกตว่ามีการล็อกสเปคหรือเปล่าเนี่ยคุณพาวุฒิเขารู้เรื่องนี้รู้ค่ะเขารู้ลึกเลยใช่ไหมคุณพาวุฒิเป็นคนถามกระทู้ดิฉันบอกงี้นะว่าเรื่องนี้เนี่ยเริ่มเนี่ยโดยดิฉันกับคุณธีรชาติเอาเรื่องนี้เข้ามาในกรรมาธิการติดตามงบประมาณแต่เราเนี่ยตกลงกันว่าให้คุณพาวุฒิเป็นคนถามกระทู้เพราะว่าคุณพาวุฒิเนี่ยมีความเชี่ยวชาญเรื่องเรียกว่าอะไรเรื่อง AI เรื่องที่มันเกี่ยวกับดิจิทัลดังนั้นเนี่ยการที่คุณพาวุฒิถามกระทู้เนี่ยมันจะมีน้ำหนักมากกว่าที่ดิฉันถามคุณพาวุฒิก็เลยไปเป็นคนถามกระทู้ซึ่งคุณพาวุฒิก็ถามเรื่องนี้ว่าบริษัทที่เรียกว่าบริษัทที่เข้ามาร่วมประมูลนะคะในโครงการนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีผู้รับประโยชน์ผลประโยชน์สุดท้ายเดียวกับผู้รับผลประโยชน์สุดท้ายของบริษัทจอและเป็นบริษัทเดียวกับที่ได้โครงการ MotoGP 4,000 ล้านที่บุรีรัมย์อันนี้เขาเป็นคนถามเองโอเคแสดงว่าที่ผมถามตรงนี้คือผมต้องการความมั่นใจว่าเขารู้เรื่อง THAI Passport นี่ดีถูกต้องไหมโอเคอาจารย์ศิโรจน์คิดไงกับประเด็นที่คุณไอซ์เปิดมาเมื่อสักครู่นี้บอกว่า 900,000 บาทมันเป็นไม่ได้หรอกทำไมผมถึงถามคุณไอซ์ประเด็นนี้เดี๋ยวมันจะเฉลยกับการที่ผมจะบอกว่าคุณพาวุฒิพูดอะไรกับน้องโบนะฮะเชิญอาจารย์ก็ผมฟังผมก็กังวลนะครับเราคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีต้องมีคำอธิบายที่ดีนะครับในสุดแล้วเนี่ยกลับไปสู่คำถามเดิมคือต้องอธิบายให้เห็นว่าโครงการนี้มีการล็อกสเปคหรือไม่มีเพราะการล็อกสเปคมันมีวิธีการล็อกได้หลายแบบเช่นเขียนสเปคให้เวอร์จนใครทำไม่ได้ นะครับหรือเขียนต้นทุนบางอย่างซึ่งคนอื่นทำไม่ได้ยกเว้นผู้ประกอบการบางรายนะครับซึ่งทั้งหมดเนี้ยถ้าเกิดขึ้นในโครงการไหนก็ตามเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดเพราะว่าในการทำโครงการขนาดใหญ่ถ้าคุณล็อกสเปคก็แปลว่าโครงการนี้จะมีผู้ประกอบการบางรายได้โครงการตั้งแต่ต้นซึ่งก็แปลว่าโครงการจะมีลักษณะของการมีส่วนได้เสียนะครับมีเรื่องของการที่คนกำหนดนโยบายได้ประโยชน์จากนโยบายที่ออกมานะครับดังนั้นคำถามคุณไอซ์ก็เป็นคำถามที่ DE ต้องตอบให้ได้ครับว่าทั้งหมดนี้มันเกี่ยวข้องกับการล็อกสเปคหรือเปล่านะครับนั่นคือสิ่งที่เขาสู้มาตั้งแต่วันแรกใช่เพราะฉะนั้นคำถามนี้เป็นคำถามที่ make sense นะครับเราจำเป็นต้องมีการตอบให้ได้นะถ้าไม่ล็อกสเปคก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับก็ไม่มีปัญหาอะไรเขาถามแต่ถ้าล็อกสเปคก็แปลว่าประเทศเนี่ยจะได้รับการปกป้องผลประโยชน์เมื่อเรารู้ว่ามีการล็อกสเปคเพราะผมเชื่อว่ากระทรวงเองนะครับหรือใครก็ตามจะเป็นพรรคการเมืองก็ตามก็ไม่อยากให้ประเทศนี้มันมีการทำโครงการที่มันมีการล็อกสเปคแล้วโครงการซึ่งควรที่ประชาชนจะได้ประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยมีคนอื่นมาแอบแฝงได้ประโยชน์ไปด้วยผมว่าไม่มีใครต้องการนะครับเพราะฉะนั้นควรจะตอบคำถามนี้ให้ชัดเดี๋ยวนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมเอาสไลด์หน้า8ใช่ไหมสไลด์หน้า8ของคุณไอซ์เอาขึ้นมานิดนึงเพราะว่าอันเนี้ยคือคุณได้มาจากรายการคุณดูจากรายการอันนี้คือเป็นภาพจากรายการคุณพาขวัญยืนยันว่า HI ก็คือ Human Intelligence นี่นะครับไม่มีความเกี่ยวข้องกับบริษัท Plan B ไม่ได้เป็นนอมินีนี่คือสิ่งที่คุณพาขวัญยืนยันในรายการของผมนั่นคือความเป็นธรรมกับเขาด้วยนี่คือสิ่งที่เขาพูดครับแล้วคุณไอซ์ทำไมถึงมีอะไรอยากจะพูดกับประเด็นนี้เหรอฮะดิฉันก็จะมาพูดว่าบริษัท Human Intelligence เนี่ยมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับบริษัท Plan B อย่างไรนะคะอย่างน้อยก็คือ 3-4 ข้อแรกเลยเนี่ยหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าตัวคุณพาขวัญเองเนี่ยก็เคยทำงานในบริษัท Plan B ถ้าวันนั้นเนี่ยคุณทินทราบเรื่องนี้ก่อนคุณทินอาจจะทิมถามคุณพาขวัญเองเลยก็ได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยทำงานอยู่ในบริษัท Plan B หรือไม่หลังจากที่บริษัท Human Intelligence เนี่ยซึ่งถูกตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะมารับโครงการภาครัฐ
เหนาะเลยเนี่ยคุณพาขวัญก็เลยย้ายจากบริษัทแพนบีมาอยู่ที่ Human Intelligence หรือไม่อันนี้นะคะไม่ได้เป็นการกล่าวหาแล้วก็ไม่ได้เสียหายแต่อย่างใดที่คุณพาขวัญจะเคยทำงานที่ ถูก แพนบีนะคะส่วนข้อ 2 ก็คือว่าตึกที่ตั้งของแพนบีกับบริษัท Human Intelligence ซึ่งเป็นหนึ่งในคอนซัลเทียมที่ได้โครงการ THAI Passport นี้เนี่ยอยู่ที่อยู่เดียวกันดังนั้นจะบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกันดิฉันถามว่าเจ้าของตึกเนี่ยอยู่ดีๆเขาจะมาเปิดให้ใครเข้ามาเช่าก็ได้เหรอคะแล้วถ้าสมมติว่าข้อ 3 นะคะถ้าท่านไปดู UBO หรือว่า Ultimate Beneficial Owner หรือคนที่ได้รับผลประโยชน์สุดท้ายของบริษัท Human Intelligence กับ Plan B ท่านจะเห็นว่ามันเป็นบุคคลที่เป็นกลุ่มเดียวกันนะคะเป็นผู้ชายที่มีชื่อจริงอักษรย่อก็คือปอปานะคะเขาในบริษัท Human Intelligence เนี่ยเขาเป็นหุ้นส่วนด้วยนะคะแล้วก็มีบริษัทที่ชื่อ Outdoor Media ซึ่งไปจดจัดตั้งอยู่ที่ฮ่องกงเนี่ยในบริษัทที่ไปจดจัดตั้งที่ฮ่องกงเนี่ยก็มีชื่อปอปาด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นนี่3ข้อนะคะข้อที่ 4 บริษัทแพนบีเคยทำโครงการที่มีชื่อว่าแพนบี AI Passport ใช่อันนี้ผมก็ถามเขา เหมือนกันว่ามันมีแอปอยู่ตัวนี้แล้วเขาบอกว่าชื่อนี้เนี่ยนะคะใครจะเอามาใช้ก็ได้ AI เป็นคำทั่วๆไปพาสปอร์ตเป็นคำทั่วๆไปดิฉันถามนะคะมันเหมือนชื่อกับนามสกุลน่ะคืออยู่ดีๆเนี่ยอาจารย์ศรีโรจน์คล้ามไพบูลย์ใช่ไหมคะแล้วก็อยู่ดีๆมีนางสาวเอคล้ามไพบูลย์คือเราก็ต้องตั้งข้อสงสัยไหมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณเป็นญาติกันอยู่ดีๆจะมาบอกว่าอ๋อคำนี้เนี่ยมันไม่ใช่หรอกมันเป็นคำทั่วๆไปที่ใครจะหยิบมาใช้ก็ได้มันไม่ใช่คำทั่วๆไปที่ใครจะหยิบมาใช้ก็ได้แน่นอนว่าคำว่าพาสปอร์ตกับคำว่า AI เนี่ยถ้าท่านแยกกัน2คำนะใครจะหยิบคำไหนมาใช้ก็ได้แต่อยู่ดีๆแล้ว2คำนี้เนี่ยมันเอามาใช้ร่วมกันแล้วแพนบีก็เคยทำโครงการนี้แล้วอยู่ดีๆเนี่ยมันไปชื่อเหมือนกับโครงการที่เป็นโครงการภาครัฐแล้วเจ้าของบริษัทแพนบีกับเจ้าของบริษัทที่ได้รับโครงการนี้เนี่ยมันดันมี UBO มันดันพูดง่ายๆเลยคือเป็นคนเดียวกันน่ะคือท่านคิดว่าคนไทยกินหญ้าเหรอคะดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรียกว่ายังไงดีคนที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือผลประโยชน์เกี่ยวข้องเนี่ยมาอธิบายอะไรแบบช่วยแบบเนี้ยดิฉันคิดว่ามันเป็นหน้าที่เนาะของพวกเราที่ต้องออกมาอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนฟังว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่พูดเนี่ยนะคะดิฉันจะบอกว่ามันไม่ได้เป็นแบบที่เขาพยายามจะสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนและนี่คือ4ข้อที่ดิฉันจะชี้ว่าสิ่งที่คุณพาขวัญพูดเนี่ยมันไม่ได้มีน้ำหนักมันคือมีข้อเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันคืออย่างน้อย4ข้อนี้แล้วดิฉันก็เลยชี้นะคะชี้ไปที่ประเด็นนี้แล้วก็กำลังจะตั้งข้อสังเกตส่งไปที่ตำรวจสอบสวนกลางหลายๆคนถามดิฉันมากว่าที่บอกว่าจะยื่นปปชเนี่ยจะยื่นเมื่อไหร่ยื่นหรือยังมีการดิวเกี้ยเสียไหมทุกคนตั้งสตินะคะทุกคนในประเทศนี้รู้ดีว่าใครคุมปปชได้ดังนั้นที่ฉันจะยื่นไปปปชแล้วให้เรื่องมันไปตายที่ปปชแล้วสุดท้ายเนี่ยทั้งรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็มาตอบว่าอ้าวก็เรื่องเข้าไปปปชแล้วไงคุณจะมาเรียกร้องอะไรอีกดิฉันจะไปถึงจุดนั้นให้มันเร็วทำไมดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ดิฉันทำคือดิฉันตั้งข้อสังเกตส่งไปที่ปปงส่งไปที่ตำรวจสอบสวนกลางส่งไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินและเรื่องที่มันมีมูลเหตุมีเหตุมูลฐานมาจากการทุจริตคอร์รัปชันปปงและตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยจะต้องส่งเรื่องทำสำนวนส่งไปที่ปปชโดยอัตโนมัติเองภายใน30วันถ้ามันมีมูลดังนั้นนะคะดิฉันใช้วิธีนี้เพื่อที่จะทำให้เพื่อที่จะฉีกหน้ากากเพื่อที่จะละเลงเรื่องนี้เนี่ยให้มันเลอะเทอะเต็มไปหมดก่อนที่มันจะเงียบไปอ่ะดิฉันคิดว่าดิฉันใช้วิธีนี้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์สูงสุดจากการรับข้อมูลเรื่องนี้มากกว่าครับผมก็พูดแทนบริษัทไม่ได้เพราะเขาก็ให้เปิดโอกาสให้เขาอธิบายแล้วก็ดิฉันบอกแล้วว่าดิฉันเนี่ยยินดีที่จะเจอทุกคนนะคะดิฉันไม่เคยกลัวเลยในการที่จะเจอขั้วตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นคุณพาขวัญท่านรัฐมนตรีท่านปลัดถ้ามานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยดิฉันคิดว่าดีเลยพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็จะได้รับรู้รับทราบข้อมูลที่มันเป็นการถามตอบกันตรงหน้าติดแค่ว่าพวกเขากล้าหรือเปล่าที่จะมาพูดความจริงกันต่อหน้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนตรงนี้น้องโบพยายามลองดูจัดได้ไหมนะครับอาจารย์ศิโรจน์สั้นๆนิดนึงอันนี้คือเป็นสิ่งที่คุณไนซ์ทำมาเพราะดูจากรายการของเรานะวันนั้นนะครับแล้วก็ให้ทีมงานเราบอกเฮ้ยไม่ได้เขาต้องพูดประเด็นนี้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าไม่ได้เปิดโอกาสให้คุณไนซ์ได้พูดครับเขาเนี่ยพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บสิ่งที่จะต้องอธิบายให้ได้
ก็ แต่ก็ต้องเป็นตามกระบวนการ ใช่ ที่คุณไอซ์บอกไม่ไปปปช ก็อยู่ที่สอบสวนกลางปปงนะครับแล้วก็ผมไม่ได้ฟังคุณพาขวัญพูดเลยตอบไม่ได้ แต่ผมว่าบางเรื่องที่คุณไอพูดก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าก็มีประเด็นจะต้องอธิบายบางเรื่องก็ผมไม่ได้คิดว่าเป็นประเด็นเท่าที่คุณไอคิดว่าเป็นประเด็นแต่ว่าผมว่ามี2 สำที่ผมคิดเป็นประเด็นสำคัญ ครับ นะครับแต่ผมไม่ได้ฟังคุณพาขวัญไงเพราะฉะนั้นก็คิดว่าทั้งหมดเนี่ยบริษัทต้องอธิบายและดีเป็นคนที่ต้องอธิบายให้ได้ ถ้าอธิบายได้ก็ไม่มีปัญหา ใช่ไม่มีปัญหาเลยคือทั้งหมดเนี่ยคือกระบวนการทำงานของ โอเค ของประชาธิปไตยปกติก็คือ ครับ ว่าเรามีฝ่ายค้านเรามีสภาคอย ครับ ตรวจสอบนะครับว่าการออกนโยบายของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหน รัฐมนตรีคนไหนนะครับข้าราชการคนไหนมันมีความโปร่งใส 100% หรือเปล่า ทั้งหมดนี้คือการปกป้องสิ่งที่เรียกว่าประโยชน์สาธารณะนะครับซึ่งเป็นหัวใจของประชาธิปไตยนะครับคุณจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านการปกป้องประโยชน์สาธารณะจำเป็น แต่วันนี้ผมปกป้องผลประโยชน์ผู้ชมก่อนครับคุณพาวุฒิเมื่อไหร่จะมาครับ ผมกำลังจะบอกเลยนะครับทั้งหมด 7 ทั้งมวล 17:31 แล้ว โอ ครับ เคครับ จบสุดท้ายสุดละอันนี้ท้ายสุดจริงๆ คุณผู้ชมค ครั รับบ ทำไมผมถึงพูดประเด็นนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ตั้งแต่เกิดเรื่องกรณีของคุณพาวุฒิเนี่ยนะครับ เราก็พยายามที่จะติดต่อโทรหาแทบทุกวันนะครับ แทบทุกวันเลยโดยน้องโบของผมเนี่ยนะฮะโปรดิวเซอร์เนี่ยโทรสุดท้ายเมื่อวานนี้นะครับน้องโบโทรหาคุณป้อมพาวุฒิหลังจากที่โทรเกือบทุกวัน เพื่อเชิญมาออกรายการนะครับคุณผู้ชมแน่นอนแหละประเด็นที่คุณป้อมพาวุฒิจะมาออกรายการคือประเด็น 3D Forex 3D ก่อนเพราะนั่นคือสิ่งที่เขาโดนอยู่ณตอนนี้นะครับ ครับ แล้วพอยิ่งเกิดดราม่ากับคุณไอ้นู่นนี่นั่นที่ไปฟาดไปมาเนี่ยก็เลยอยากจะเชิญมาออก พอรับสายนะครับเดี๋ยวก่อนนะที่โบโอเคเมื่อวานนี้โทรหาคุณป้อมพาวุฒิหลังจากโทรเกือบทุกวันเพื่อเชิญมาออกรายการ แต่ไม่รับสายเลยตั้งแต่มีเรื่องคดี Forex เข้ามาเกี่ยวข้อง เมื่อวานนี้โทรไปตอนแรกไม่รับสายแต่สุดท้ายเชื่อไหมฮะคุณป้อมพาวุฒิโทรกลับมาครับเราก็เลยเรียนเชิญคุณพาวุฒิมาร่วมรายการ แต่คุณพาวุฒิบอกว่าไม่สะดวกกลัวเสียรูปคดีนะฮะเพราะถ้าพูดอะไรออกไปอาจจะไปกระทบกับคดีณตอนนี้ได้ คดีนี้คือหมายถึงคดี Forex นะครับคุณผู้ชมต้องแยก 2 เรื่องนะฮะคดี Forex นะครับโบโปรดิวเซอร์ก็เลยบอกว่างั้นไม่คุยเรื่อง Forex แล้วกันคุณผู้ชมฟังนะฮะเอาเข้าหน้าผมฮะเพราะตอนนี้คุณผู้ชมด่าผมบอกว่าลีลาเยอะเหลือเกิน ก็ไม่ได้ลีลาที่เล่ามาทั้งหมดมันจะได้ลิงก์กับสิ่งที่คุณพาวุฒิพูดแค่ประโยคไม่กี่ประโยคแต่คุณจะเข้าใจเลยโบก็เลยบอกเอางั้นไม่คุยเรื่อง Forex ก็แล้วกันแต่คุยเรื่อง THAI Passport ก็ได้จะได้ไม่ต้องกระทบเรื่องของคดีนะครับให้ความเป็นธรรมคุณพาวุฒิตอบแบบอึกอักนี่คือตามที่โบเขียนมาเลย แต่ตอบแบบ humble นะฮะตอบแบบว่าแบบนะยังถ่อมตนอยู่นะครับบอกว่าตอนนี้ผมไม่ได้ตามเรื่อง THAI Passport ใกล้ชิดผมกลัวตอบไม่ได้แล้วตอนนี้ผมไม่ค่อยมีข้อมูลเรื่อง THAI Passport ด้วยคุณโบก็อึ้งไปนะฮะเราก็อึ้งและมันไปสอดคล้องเพราะผมถามคุณย้ำเมื่อกี้นี้ใช่ไหมผมถามมาว่าเขารู้เรื่อง THAI Passport ดีใช่ไหมคุณไอซ์เป็นคนบอกผมเองเมื่อกี้นี้บอกว่าเขารู้เรื่องดีแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตามแล้วเขาไม่ค่อยมีข้อมูลและเขาบอกว่าเดี๋ยวรอให้เข้าที่ก่อนผมค่อยออกมาพูดอีกครั้งนะคุณพาวุฒิบอกแบบนี้โบก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนี้เมมเบอร์โบไว้ด้วยเดี๋ยวจะโทรไปเชิญเรื่อยๆจนกว่าคุณป้อมพาวุฒิจะพร้อมมาในรายการครับแค่ประโยคแค่นี้มันบ่งบอกอะไรหลายอย่างหรือเปล่าเพราะมันเป็นประเด็นที่เราโปรยพูดมาตั้งแต่ 2-3 วันที่ผ่านตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วว่ามันมีข่าวแว่วๆว่ามีการดีลเพื่อแลกให้รอดคดีอะไรหรือเปล่าผมไม่รู้ถูกต้องไหมนั่นคือแต่ในเราวิเคราะห์กันมาตลอดรวมถึงวันนี้เราก็วิเคราะห์ประเด็นนี้ด้วยแต่เขาตอบมาแบบนี้ผมถามทำไมผมถึงต้องถามคุณไอซ์ให้ชัดเจนก่อนเพราะว่าไม่อยากให้คุณไอซ์นึกออกป่ะพอปล่อยคุณป้อมไปก่อนแล้วเดี๋ยวคุณไอซ์มาตอบไม่ได้ผมให้คุณไอซ์พูดก่อนทั้งที่คุณไอซ์ไม่เคยรู้ก่อนนะว่าคุณป้อมพูดว่าอะไรผมถามว่าเขารู้เรื่อง THAI Passport ดีหรือเปล่าคุณบอกว่าดีเพราะเขาเป็นหนึ่งในคนที่อภิปรายด้วยถูกต้องไหมเอานำเรื่องออกมาพูดแต่เขาตอบผมอย่างเงี้ยตอบทีมงานผมอย่างเงี้ยแค่นี้บางคนอาจจะบอกโธ่มีแค่นี้เหรอแต่แค่นี้แหละครับมันอาจจะบ่งบอกอะไรหลายอย่างก็ได้นะครับสงวนไม่ต้องตอบก็ได้ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้นะครับเรื่องนี้ไม่เป็นไรนะฮะผมแค่เล่าให้ฟังว่านี่คือน้องผมเจอแบบนี้อันนี้ให้ความเป็นธรรมกับคุณป้อมพาวุฒินะครับก็ยังเปิดพื้นที่ให้นะถ้าคุณป้อมยินดีอยากจะมาอธิบายตัวเองยังไงมาตรงนี้มาคนเดียวก็ได้ไม่ต้องนั่งกับใครก็ได้นะเดี๋ยวผมถามคุณเองก็ได้นะไม่ติดนะครับแต่เอาให้เคลียร์ให้ชัดว่าตกลงมันคืออะไร
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ โอเค อาจารย์พอยัง ฟินแล้ว ฟินแล้วนะ รอมาตั้งนาน อาจารย์ฟินนะ ก็ปวดฉี่ตั้งแต่เริ่มรายการ อั้นมา 2 ชั่วโมงเพื่อรอฟังนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการ ขอบคุณคุณไอซ์นะครับ ขอบคุณมาก ขอบ ค คุ รับ ณมากครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามครับ ลาไปก่อน ส ค ม รับ การรอคอย สวัสดีครับ